สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับตามกันต่อเนื่องประเด็นของการเมืองที่เราจะถกกันในวันนี้เปิดภาพกว้างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นภาพท่านนี้แล้วบอกโอ้มาแล้วใช่ไหมครับตัวจริงจากพรรคภูมิใจไทยเพราะก่อนหน้านี้มีเสียงเรียกร้องนะครับบอกมันเรียกแต่พรรคประชาชนมาพรรคเพื่อไทยมาบ้างแล้วพรรคภูมิใจไทยจะมาหรือไม่วันนี้ท่านให้เกียรติกับเรานะครับท่านเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านชาดาไทยเศษครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีขอบคุณที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้ก่อนที่จะไปสนทนากับท่านมันมีภาพออกมา แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือสัญญาณของลมเปลี่ยนทิศหรือไม่เป็นภาพคุณอนุทินชาญวิรากูลกับคุณธนาธรดูครับจะได้ไปอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะใหญ่ก็รักกันเหมือนเดิมขอบคุณครับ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 นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นช่วงระหว่างหาเสียงของทั้งสองพรรคนะครับก็คือพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวิรากูลท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เดินไปเจอพอดีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะเรียกว่าผู้นำจิตวิญญาณของพรรคประชาชนหรือเปล่าซึ่งคุณธนาธรก็ปฏิเสธว่าผมไม่ใช่นะผมเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์เอาแหละแต่มีการจับไม้จับมือสวัสดีกันนะครับอย่างที่ท่านชาดาคงได้ติดตามข่าวรู้อยู่แล้วแหละครับว่าพรรคประชาชนถูกนะฮะตำหนิมากเลยในการยกมือโหวตให้ท่านอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมาแต่ภาพนี้มันแสดงอะไรให้คุณชาดาให้ได้เห็นครับนี่คือลมเปลี่ยนทิศหรือเปล่ามันคงไม่ใช่ครับคืออย่างนี้นะครับผมบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยสมัยคุณพิธาก็มีโอกาสที่จะบริหารบ้านเมืองนะครับผมก็คือตอนที่ผมอภิปรายคุณพิธาผมบอกว่าให้คุณพิธารับปากมาว่าจะไม่ยุ่ง112พรรคภูมิใจไทยจะลงคะแนนให้เป็นนายกแล้วก็ไม่ร่วมรัฐบาลด้วยนะครับให้คุณไปบริหารประเทศกับพรรคเพื่อไทยตอนนั้นนะฮะปรากฏว่าเขาก็ไม่รับปากเรานะฮะเขาก็ไม่รับปากเราก็เห็นกันตามทีวีก็โอเคไม่รับปากเราก็ไม่ลงคะแนนให้นะครับเขาก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วจนกระทั่งมาท่านเศรษฐาเป็นนะครับผมถือว่า2 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยวิกฤตมากเปลี่ยนนายก2 คนเปลี่ยนเพราะใครเปลี่ยนเพราะคนอยู่ในคุกทุกวันนี้ไม่เคยปกป้องลูกแล้ววันนี้เกิดสงครามเพราะใครคนอีสานต้องอพยพเป็นแสนเพราะใครแล้วคนต้องตายทั้งฝั่งเราเป็น10ฝั่งเขาเป็น100เพราะใครเพราะคน2 คนครับมันเป็นเรื่องที่คนอื่นอาจจะคิดยังไงไม่รู้แต่ผมนี่เจ็บปวดมากนะเพราะว่าผมรู้เบื้องหลังเบื้องลึกดีว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับผมแล้วผมก็พูดตลอดคนที่ผมสงสารมากที่สุดก็คือท่านนายกเศรษฐากับนายกแพทองธารนะครับยังไงครับนายกเศรษฐาไม่ยอมตั้งคุณพิชิตใช่ไหมฮะไม่ยอมตั้งคุณพิชิตครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่2ตั้งเพราะว่าความต้องการของเจ้าของพรรคตอบแทนบุญคุณกันเพราะคุณพิชิตโดนคดีมาเพราะเขาชื่นบานครับพิชิตขึ้นมาเวลาตั้งปุ๊บคุณเศรษฐาก็ร่วงนะฮะนี่เพราะใครเสร็จแล้วซึ่งนายกเศรษฐานี่ทำงานดีมากนะครับวัยนักธุรกิจจริงๆนะครับผมเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็เข้าขากันทำงานได้ดีผมเนี่ยเสียความรู้สึกมากเสียความรู้สึกว่าประเทศชาติกำลังไปได้ดีเลยนะครับมีนักธุรกิจมาแต่ปรากฏว่าเพราะใครนายกเศรษฐาหลุดก็มาเป็นนายกแพทองธารนายกแพทองธารโทรไปคุยกับอังเคิลเพราะใครไปเคลียร์ให้พ่อไปเคลียร์เรื่องของธุรกิจสองตระกูลแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็อย่างที่ทราบกันนะซึ่งผมออกทีวีหลายรายการผมบอกว่าให้พ่อเนี่ยบอกให้ลูกลาออกซะนะครับแล้วมันก็จะไม่โดนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญแต่จะมาโดนปปชอะไรก็ว่ากันแล้วก็มาซาวใหม่นายกแพทองธารก็ยังเป็นนายกได้นะเหตุผลตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาไม่ยอมเพราะว่ากลัวจะหลุดจากอำนาจกลัวจะเพราะนั้น
แล้วเขาไม่เคยพูดสักคำหนึ่งเลยว่าคนที่ทำร้ายลูกเขาเนี่ยความเป็นพ่อผมพ่อเขาพ่อ แต่เขาเป็นพ่อที่ใช้ไม่ได้ อุ๊ยนี่คุณชาดากำลังเหมือนชี้เป้าไปที่ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นของพรรคเพื่อไทยคือคุณทักษิณอย่างนี้แหละฮะ เพราะคุณ ตรงๆ อ้าวเพราะใครล่ะครับ เพราะใครล่ะนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะ17 ปีเขาไปอยู่เมืองนอก ท่านนายกทักษิณเนี่ยเอาผมติดคุก22 เดือน ฮะ นะ22 เดือน ผมออกมาก็มาเป็นสส ครับ ผมเรียนว่า17 ปีไปดูเทปเก่าได้เลย ผมสนับสนุนให้เขากลับบ้านนะครับ ผมสนับสนุนให้เขากลับบ้าน การอภิปรายผม17 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมพูดถึงเขาในแง่ที่ว่าต้องการให้เขาคนมีฝีมือมีความสามารถนะครับ ผมกลับมา แล้วเขากลับมาใหม่ ๆเขายังให้นายกอนุทินโทรหาผมแล้วก็คุยบอกว่าเฮ้ยขอบใจนะ แต่ที่ผมโกรธมากก็คือเรื่องลูกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นลูกผมนะคุณเซนมาทำอย่างนี้รวยอย่างนี้นะโยนไปสัก5,000 ล้านดิให้ทหารเขมรปฏิวัติเลยนะแต่ถามว่าปฏิวัติไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนคนผลประโยชน์หายอีกเราก็รู้อยู่ว่าใต้เกาะกูดคืออะไร แต่ผมถือว่ามันเป็นเรื่องเจ็บปวดครับ มันเป็นเรื่องเจ็บปวดตอนที่ พ่อไม่เคยออกมาปกป้องลูก ฮะ ถึงวันนี้ปิปากจากบุคคลผู้นี้มีไหม ผมโกรธเขาเนี่ยโกรธในฐานะที่ความเป็นพ่อครับ ความเป็นพ่อสงสารนายกแพทองธารครับต้องมาเจอเขามีครอบครัวเขามีลูกของเขานะครับ ลูกเขาโตมามีคนไปล้อขึ้นเขาทำยังไงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเขาเป็นพ่อที่ใช้ไม่ได้นะครับ คุณชาดาโทษนะครับ ผมเปิดประเด็นกับพรรคประชาชน แต่คุณชาดาไปแตะพรรคเพื่อไทยหมายความว่าลมเปลี่ยนทิศมันเกิดขึ้นจริงใช่ไหมฮะแสดงว่ามีโอกาสใช่ไหมครับในการจับมือกันหลังเลือกตั้งที่จะจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนตรงๆแบบนี้แหละฮะ วันที่ยุบสภา ถ้าไปดูเทปเก่า จะเห็นว่าผมยืนอยู่ แล้วก็สสของพรรคประชาชนนะครับ20 กว่าคนยืนกับผม ครับ ผมบอกว่าคุณขอให้ผมเอาเรือข้ามฟากนะครับ เราก็เอาเรือข้ามให้ท่าน แล้วบังเอิญมันมีขยะติดไปหน่อยนึง ผมบอกว่าผมก็พูดว่าคุณเข้าใจไหมคำว่าขยะ ผมในฐานะนักการเมือง ผมก็ไม่ได้แฮปปี้กับสวเรื่องอำนาจสวที่เกินขอบเขตนะ โดยส่วนตัวเนี่ย ครับ ผมก็บอกมันมีขยะติดไป คุณก็เอาขยะออกดิคุณพลิกเรือ แล้วจะให้ผมไปเริ่มใหม่เหรอ แล้วผมบอกว่า ผมบอกกับคุณเท้งเลยบอกคุณเท้งพวกคุณปกครองบ้านเมืองไม่ได้ ผมพูดต่อหน้าเลยครับถามคุณเท้งดูได้ พูดอย่างนี้เลยเหรอ ครับ ผมบอกว่าพวกคุณปกครองบ้านเมืองไม่ได้ สิ่งแรกคุณเอาใจตัวเองเกินไป คุณเป็นเด็กที่ตามใจตัวเอง และคุณจำไว้นะเท้งอุดมการณ์ที่คุณคิดว่าดีทฤษฎีที่คุณเชื่อฝรั่งคุณใช้อุดมการณ์ที่ดี ทฤษฎีที่ฝรั่งบอก แล้วบ้านเมืองพัง อย่างนั้นอุดมการณ์ดีไหมผมบอกว่าผมไม่เอาหรอกไอ้ทฤษฎีฝรั่ง ผมทำยังไงก็ได้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชน ครับ นะครับ จะใช้วิธีการไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมต้องตรงนี้ไว้ แต่ทฤษฎีแล้วก็ทำให้บ้านเมืองพัง วันหนึ่งคุณจะรู้ ผมพูดกับเขาอย่างนี้ผมพูดเลยว่าปกครองบ้านเมืองไม่ได้ เพราะว่าความเป็นเด็กคุณเอาแต่ใจตัวเอง คุณต้องการให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเกลี้ยง แล้วคุณจะขึ้นมา โดยที่ไม่มีองค์กรอิสระ หรือไม่มีอะไรก็แล้วแต่ ถามว่าวันนี้นักการเมืองไทยดีแล้วเหรอวันนี้นักการเมืองไทยทั้งหมดบริสุทธิ์ไหมเป็นคนดีทั้งหมดไหมถ้าเป็นคนดีทั้งหมด โอเค ไม่มีองค์กรอิสระผมเชื่อบางเรื่องมันเกินเยียวยา ครับ ยังไม่ต้องรอครบ4 ปีแล้วครับ แค่2 ปีมาเนี่ยเกิดขึ้นจากการเมืองแท้ๆเลยวันนี้ยังมาเสนอหน้าอยู่ในสังคมยังจะมาออกโครงการอีก แต่มันไม่มีใครที่จะกล้ามาพูด ผมกล้าพูดเลยว่าเกิดสงครามเพราะใครนะครับ คนภาคอีสานเป็นแสนคนต้องอพยพ คนต้องตายเป็นแสนคนคนต้องตายเป็นฝั่งเราเป็น10ฝั่งเขาไม่รู้เท่าไหร่เป็นร้อยเป็นพันงัวควายของภาคอีสานบริเวณชายแดนเนี่ย ครับ เสียงมอเตอร์ไซค์สตาร์ทแล้วหัวเทียนระเบิดบึ้มเนี่ยวิ่งหมดเลย นึกว่าเป็นเสียง ผวา ผวาครับ มันเป็นความรู้สึก แล้วคุณไม่เคยไปดูแลเขาเลย แล้วที่ท่านบอกว่าเสนอหน้านี่คือใครเสนอหน้า หมายถึงเสนอก็เสนอหน้ามาลงเลือกตั้งคราวนี้ไงมาแบบนโยบายโอ้โห แต่ครั้นี้ไม่มีใครกล้าพูดแต่ผมเนี่ยผมพูด เพราะว่าแล้วถามว่าแล้วสีส้มเนี่ยทำไมเหลือเวลาอีก2 ปี ฮะ คุณก็เป็นรัฐบาลก็ได้นะครับ โชว์ฝีมือมาก็ได้ เหมือนตอนพิธาตอนนั้นทำไมเอาพักไปร่วมก็มีพักที่จะร่วมเยอะแยะแต่ทำไมคุณไม่เอาคุณเล่นทฤษฎีแบบใหม่
แบบไหนครับ แบบว่า MOA แล้วไม่เข้าร่วม แต่ลงมติให้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็คงต้องกลับไปเรียนรัฐศาสตร์ใหม่นะเพราะว่ามันทฤษฎีใหม่มาก แล้วถามว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ คุณอย่ามองประโยชน์ของพรรคคุณดิคุณต้องมองประโยชน์ประเทศ งั้นผมถามท่านชาดายังคิดวันเนี้ยยังคิดแบบเมื่อวันนั้นหรือเปล่าที่ไปบอกคุณเท้งว่าคุณน่ะปกครองบ้านเมืองไม่ได้ หมายถึงว่าบริหารบ้านเมืองไม่ได้ ยังคิดอยู่ป่ะฮะ ยังคิดอย่างนั้นครับผม ณวันนี้ยังคิดอย่างนั้นอยู่ วันนี้ยังคิดอย่างนั้นแล้วเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอย่างที่ผมพูดด้วย แต่ภาพที่ออกมาบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลงไปที่พื้นที่หาดบางแสนจังหวัดชลบุรี และไปประกาศบอกว่าจะล้มยักษ์ แล้วไปดูบรรยากาศหน่อยนะฮะว่าคุณพิธาพูดไว้อย่างไร และประชาชนที่ไปแฟนคลับของพรรคประชาชนมีมากแค่ไหนอย่างไรไปดูกันครับ นี่มันบางแสนหรือบางส้มเนี่ยคราวที่แล้วปี 66 มาทะเลเขาบอกไม่หนีร้อนก็ไม่หนีรัก คราวนี้ก็ยังหนีไม่ได้ทั้งรักทั้งร้อนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคราวนี้เบนซ์วรสคนนี้ไม่ได้สู้กับแค่ เอาสอสอเท่านั้นนะ เขาจะมาล้มยักษ์ล้มรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีแรงงานเป็นของพรรคประชาชนให้ได้ครับพี่น้องครับอ้าวพี่น้องแรงงานขอเสียงหน่อยแล้วปล่อยพลังวันนี้ให้คลื่นที่อยู่ข้างหลังเราจากบางแสนเป็นคลื่นแห่งความหวังทั่วชลบุรีพัดไปถึงเขตทุกเขตรวมถึงเขต 4 เขต 5 เขต 10 ที่เขาที่แล้วยังไม่ได้ให้มันทั้ง10 คน10 เขตเลือกหมายเลข 46 ส่งนายกแทงเข้าทำเนียบรัฐบาลแล้วเรามาเปลี่ยนชลบุรีด้วยกันครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ เพื่อความเป็นธรรมกับท่านชาดานะครับนี่เป็นพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีคุณผู้ชมครับมีทั้งหมด10 เขตด้วยกันนะฮะการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือจาก10มันได้มา7พลาดไป3นะครับแต่ครั้งนี้คุณพิธาบอกเลยว่าจะกวาดทั้งหมด10 เขตแล้วจะล้มยักษ์ล้มรัฐมนตรี ถ้าเป็นอย่างนั้นมา10 เขตจริงๆประชาชนที่โหวตให้กับพรรคประชาชนเขาอาจจะมองค้านกับท่านชาดาหรือเปล่าท่านชาดาบอกว่าวันนี้ไม่สามารถบริหารประเทศได้หรอกและยังเชื่อมั่นว่าไม่สามารถบริหารประเทศได้หมายถึงว่าพรรคประชาชนนะวันนั้นผมพูดกับเขาแล้วกรณีคุณพิธาเนี่ยนะครับเขาบอกคุณพิธากลับมาจากต่างประเทศ ผมบอกได้เลยนะครับ คุณพิธาไม่ใช่คนเก่ง แต่ภาพพจน์ดี อยู่ด้วยกันมา คุณพิธาเป็นประธานกันมาธิการที่ดินครับ ไม่ต้องถามผม ไปถามข้าราชการของสภาผู้แทนราษฎร ตั้งแต่ฝ่ายประจำเนี่ยนะไปถามว่าเป็นยังไง ผมเรียนในความเคารพคุณเท้งเนี่ยเก่งนะผมยอมรับนะธนาธรเก่งอาจารย์ปิยบุตรนี่อภิปรายดีนะครับ แต่ความสามารถผมไม่รู้ แต่เท้งเนี่ยผมมองว่าความสามารถเขาดีเขาทำธุรกิจที่บ้านรอดนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ คุณธนาธรนี่เก่งทางธุรกิจด้วยนะครับผมแต่ไอ้จุดยืนและอุดมการณ์ทางการเมืองผมไม่รู้ แล้วในพรรคประชาชนก็มีหลายคนที่เก่งนะครับที่มีความสามารถก็เหมือนพรรคอื่นๆมันก็ค้าเข้ากันไป แต่ถามว่าการที่คุณแต่กรณีคุณพิธาผมขออนุญาตผมดูข่าว ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เสพข่าวเท่าไหร่ผมดูข่าวเห็นก็พูดกันว่าเหมือนก็ต้องกลัวไม่คุณพิธามามันหมดเวลาแล้ว วันนั้นคุณได้เป็นนายกคุณไม่รับเอง ถ้ารับกับชาดาวันนั้นพิธาเป็นนายกไปแล้วนะครับผมแล้วผมถามว่าวันที่ทำ MOA กับพรรคภูมิใจไทยครับทำไมไม่ขึ้นมานั่งเอง เพราะเขามองไกลอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าคุณต้องคิดว่าสภายังมีอายุอีก2 ปีสภาที่อายุผ่านมา2 ปี คนเป็นผู้แทนราษฎรก็ทำอะไรได้ไม่มากนะครับผมเป็น4 สมัยแล้วนะครับเพิ่งเป็นครั้งแรกที่2 ปีนะถามว่าต้องมาเลือกตั้งไวผิดปกติ คนเป็นผมก็บอกก็ดีเลือกตั้งไวก็ดี แต่ในฐานะคุณมองอะไรตอนนั้น คุณมองว่าพรรคประชาชนจะมาเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลพรรคเดียว300 เสียงคุณมองอย่างนั้นเหรอถ้าคุณมองอย่างนั้นก็ต้องขอโทษด้วยว่า คุณมองพรรคไม่ได้มองประโยชน์ของประเทศชาติจำไว้นะครับคนที่จะมาบริหารบ้านเมืองคุณอย่ามองคนเป็นผู้นำคุณอย่ามองประโยชน์ของพรรคมากกว่าประโยชน์ของประเทศมันมีที่จะต้องตัดสินใจนะครับผมแต่ถ้าคุณตัดสินใจเพื่อพรรคบ้านเมืองก็ไปไม่รอดวันนั้นคุณคิดอย่างไงผมอยากจะรู้ความคิดว่าคุณคิดยังไง
ถ้าคุณบอกว่าเพื่อพรรคประชาชนจะมายิ่งใหญ่ ครับ ก็อมิตรพุทธครับ แสดงว่าวันนั้นคุณไม่ได้คิดถึงประเทศไทยหรอ นี่คือคุณชาดาตั้งเป็นคำถาม ครับผม นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะคุณชาดาก็ยังไม่ตอบคำถามผมอยู่ดีนะฮะว่าพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสจะจับมือกับพรรคประชาชนหรือไม่ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เพราะว่า3พรรคที่คาดว่าจะมาเป็น3อันดับของประเทศนะฮะ3อันดับแรกเนี่ยก็จะมีทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยและพรรคประชาชนเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวให้คุณชาดาได้ทบทวนกับคำถามของผมว่าท่านจะตอบหรือไม่ว่าจะจับมือกับพรรคประชาชนหรือเปล่าและอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณสุภมาศออกมาพูดแบบนี้เลยนะครับบอกว่าไม่เลือกเราเขามาแน่คนนี้คือคนของพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันกับวลีนี้ท่านชาดาคิดอย่างไรมาแท็กติกนี้มามุกนี้มันซ้ำมันเก่าแล้วได้ผลหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากับเดี๋ยวตามครับขณะนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกสนับสนุนโดยยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับท่านชาดาไทยเศรษฐ์นะฮะผู้สมัครสสเขต 2 ของจังหวัดอุทัยธานีของพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนค้างกับคำถามที่ผมถามท่านแบบตรงไปตรงมาเพราะว่าท่านก็ถือเป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมถามว่าพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสที่จะจับมือในการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนในครั้งนี้หรือไม่ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามผมนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆนวดท่านเพื่อให้ท่านตอบมาว่าตกลงมีเดี๋ยวตอบให้เลยครับเดี๋ยวตอบเลยโอเค ครับ ก่อนจะไปประเด็นนั้นผมไปที่คุณสุภมาศก่อนนะฮะเมื่อวานนี้เราปล่อยเสียงของท่านไปแล้ววันนี้ขอปล่อยเสียงท่านอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับคือหลักใหญ่ใจความของคุณสุภมาศที่พูดออกมาก็คือว่าถ้าไม่เลือกเราเขามาแน่ฟังเสียงครับรอบนี้จริงๆก็มีแค่2ฝั่งนะคะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะก็จะมีแค่ฝั่งเราคือมุมน้ำเงินนะคะกับอีกมุมหนึ่งนะคะเท่านั้นก็อย่างที่บอกนะคะคือไม่เลือกเราเข้ามาแน่ก็ขอร้องพี่น้องทุกคนนะคะว่าถ้าอยู่ฝั่งเรานะคะซึ่งฝั่งเราก็คงจะประกอบด้วยหลายๆสีด้วยกันนะคะแต่แน่นอนว่าคงจะรู้ว่าเลือกสีอื่นไปคะแนนแตกเสียงหายคะแนนทิ้งน้ำแน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยอย่าให้เสียงแตกนะคะมาเลือกภูมิใจไทยเพื่อให้ภูมิใจไทยเนี่ยได้อยู่ฝั่งมุมน้ำเงินนะคะหัวหน้ามุมน้ำเงินก็คือคุณอนุทินนะคะจะถ้ารักคุณอนุทินรักคุณสุปจีรักคุณศรีหศักดิ์รักคุณเอกนิติรักสบิดารักคุณชัยชนกหลายๆคนเนี่ยแน่นอนว่าก็รู้ว่าท่านเลือกมุมน้ำเงินแน่นอนนะคะแต่ถ้าบอกว่าท่านไม่ได้ชอบเรามากนะคะแต่ว่าท่านก็
ไม่ชอบอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งมากกว่านะคะ ก็ขอให้ท่านมาช่วยกันเลือกเราไม่งั้นเนี่ยเสียงแตกแน่นอนสุดท้ายก็คือฝั่งเราแพ้นะคะ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งเป็นตะอยู่ก็จะเอาไปกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เลือกเราเข้ามาแน่ยังไงก็ขอโอกาสนะคะเชียร์มุมน้ำเงินนะคะ เอาคะแนนมารวมกันที่มุมน้ำเงินเพื่อให้ได้ไปเป็นแชมป์ต่อสู้กับอีกมุมหนึ่งอะค่ะ คุณผู้ชมครับนี่คือคุณสุภมาศอิสระภักดีนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครพรรคภูมิใจไทยท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้ที่ต้องเปิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เข้าใจนัยยะสำคัญของการออกมาสื่อสารครั้งนี้ของท่านนะครับแต่ถ้าผมตีความฟังดูแล้วเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังจะบอกพรรคอื่นๆนะพรรคอื่นๆเนี่ยเฮ้ยคุณมาเทคะแนนให้พรรคภูมิใจไทยเถอะเพราะว่าแต่ละพรรคเนี่ยคุณน่าจะไม่แกร่งพอที่จะสู้กับพรรคประชาชนได้เพราะฉะนั้นอย่าให้เสียงตกน้ำไปมาโหวตให้ภูมิใจไทยใช่หรือไม่ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมไม่ทราบต้องถามคุณพึ่งนะฮะแต่ถามว่าเมื่อกี้พิธีกรถามผมสักครู่หนึ่งว่าจะไปรวมกับพรรคสีส้มไหมโอเคอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นผู้บริหารพรรคนะครับไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่ทางการเมืองท่านทางพรรคสีส้มเขาก็บอกว่าไม่โหวตให้ท่านอนุทินเป็นนายกแน่นะครับเขาพูดออกมาอย่างนั้นนะผมว่าเรื่องนี้เนี่ยแต่ผมคิดไม่เหมือนคนอื่นครับยังไงฮะท่านผมคิดว่าเขาไม่มาจับมือกับน้ำเงินหรอกผมกลัวส้มกับแดงจะจับมือกันนะระวังให้ดีแล้วกันส้มกับแดงจับมือกันครับผมทำไมถึงคิดเป็นเขาไม่ห่างกันเท่าไหร่คุณธนาธรบินไปคุยกับท่านนายกทักษิณที่ฮ่องกงตอนนั้นนะครับผมแล้วกลับมาพรรคประชาชนไม่พูดถึงเรื่องชั้น14ไม่พูดถึงเรื่องนายกทักษิณเลยสักคำเดียวนะครับนี่เรียนว่ามันก็แปลกๆอยู่นะครับผมตลอดระยะเวลาปีกว่า2 ปีเขาไม่ยุ่งเขาเว้นเรื่องนี้ไว้แล้วผมไม่รู้ว่ามีข้อตกลงอะไรแล้วก็แต่ผมบอกได้อย่างว่าสีแดงกับสีเหลืองผสมกันเป็นสีส้มใช่ไหมแต่ถ้าสีส้มไปผสมกับสีแดงเมื่อไหร่ก็เป็นสีเลือดเมื่อนั้นแหละครับผมมันจะเกิดความวุ่นวายนะครับผมเรียนด้วยความเคารพว่าการเมืองที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันยังมีเบื้องหลังอะไรลึกลับซับซ้อนอีกเยอะนะครับผมเรียนด้วยความเคารพว่าเหมือนกันผมเองเนี่ยเป็นอยู่ในพรรคผมยังไม่รู้เลยว่าอ้าว MOA เกิดขึ้นเหรอว่างั้นผมก็ว่ากันไปตอนที่มี MOA นะก็ทราบแว่วๆแต่ไม่ได้เป็นลึกซึ้งผมไม่ใช่เป็นผู้บริหารพรรคนะครับผมอยู่ในฐานะสมาชิกธรรมดานะครับแต่ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยนะผมก็อันนั้นอีกเรื่องนึงอาจจะอยู่มานานกว่าคนอื่นหรืออะไรแต่คราวนี้ผมเรียนว่าที่คุณเพิ่งพูดมาสักครู่เนี่ยเราพูดกันอย่างชัดเจนเลยนะครับบัญชีรายชื่อมีอยู่3 พรรคสีส้มสีแดงสีน้ำเงินนะครับถ้าสีส้มเป็นยังไงก็ว่ากันนะครับสีแดงนี่หมดความชอบธรรมแล้วนะครับผมสีส้มเนี่ยเป็นพิสูจน์สตพ.ซึ่งถ้าคุณปกครองบ้านเมืองคุณจะยุ่งเรื่องนี้ไหมคุณจะลื้อวัฒนธรรมประเพณีคุณจะลื้อระบบประเทศไทยคุณทำไปเถอะนะครับถ้าคุณทำผิดคุณก็ไม่รอดแน่แต่สีแดงมันขาดความชอบธรรมในการที่จะมาบริหารประเทศ2 ปีนี้คุณสร้างความหายนะให้กับประเทศนี้มากมายจากบุคคลคนเดียวที่เป็นเจ้าของพรรคนะครับสั่งทุกอย่างอามทุกอย่างคาสิโน13%ครับผมจะพูดให้ฟังยังไงคาสิโนนี่การแบ่งผลประโยชน์ระหว่างรัฐกับบริษัทคาสิโนทั่วไปเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะเขาจะเป็น60-40อะไรกันไม่รู้ก็ให้มันสัดส่วนใกล้เคียงกันหน่อยผมแต่ฉบับนั้น13%นี่กะกินกันรวยผมบอกท่านพิธีกรอยู่นิดนึงนะครับวันหนึ่งเราไปจับขโมยได้ในเซเว่นนะครับขโมยเป็นคนจนเป็นคนขี่3 ล้อไม่เป็นไรเป็นธรรมดาของโลกกว้างนะครับเขาก็ต้องดิ้นรนแต่ถ้าไปจับขโมยได้ในเซเว่นขโมยนั้นเป็นมหาเศรษฐีเราจะอยู่กับสังคมนี้แบบไหนเราจะอยู่สังคมคนที่ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่มไม่เลิกในสิ่งที่เป็นอำนาจผลประโยชน์อย่างเดียวเลยเนี่ยผมถามว่าเราจะอยู่กับคนแบบนี้ยังไงเราจะอยู่กับขโมยในเซเว่นซึ่งเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเหนื่อยนะครับผมบอกว่าเราอยู่กับคนพวกนี้เหนื่อยท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูเหมือนก็ว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะจับกับประชาชนนะอันนี้ผมไม่ทราบเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดเขาบอกว่าเขาไม่ให้ท่านอนุทินแล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าท่านหัวหน้าอนุทินจะคิดยังไงแต่ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า3 สีเนี่ยวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคผมไม่ได้ไปเกทับคนอื่น
อนุทินไม่ได้เก่งกว่าทุกคนครับหัวหน้าพรรคแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างไป แต่วันนี้อนุทินเหมาะสมที่สุด อนุทินคือคนที่จะนำพาประเทศไทยไร้ปัญหาไร้ในสิ่งที่จะมีความปั่นป่วนในประเทศ สู้กับเขมรแบบเต็มที่ได้ แสดงว่า 2 เดือนกว่าๆที่ผ่านมาในก่อนที่จะมีการยุบสภา ท่านชาดามองว่านี่คือผลงานของคุณอนุทินที่สามารถที่จะรันประเทศได้ ครับก็ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมซึ่งท่านก็ลงพื้นที่ไปนะตอนนั้น แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตนะที่ท่านไปชี้หน้าบอกว่าอย่างเงี้ยลาออกไปซะนะก็ทั้งน้ำท่วมทั้งชายแดนสแกมเมอร์ก็หลายคนก็ถามเหลือเกินว่าให้ตกลงจะจัดการยังไง ก็ยังไม่มีความชัดเจน สแกมเมอร์ก็ถล่มไปไม่ใช่น้อยครับทหาร อันนั้นคือหลังจากที่ ครับ ที่ ผม เริ่ สแกมเมอร์เนี่ยผมถามว่า ตอนเนี้ยใครเนี่ยที่โดนจีนจับไปชื่อ เฉินจื้อ เฉินชื่ออเดี๋ยวก็รู้ครับ ผมเชื่อว่าเขาต้องรับสารภาพกับ ล่าสุด ประเทศ ผมติดตามข่าวต่างประเทศก็เหมือนกับว่านะยังไม่ได้ยืนยันว่ามีการคายชื่อของอดีตรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย เหมือนกับว่าจะแต่ยังไม่ยืนยันจากเฉินจื้อ ครับ ซึ่งเราไม่รู้ คือก็คงต้องเขาต้องคงออกมา จีนเขาไม่ธรรมดาครับเขาไม่ปล่อยไปหรอกนะครับ ผมแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ยังไงครับผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะเฉินชื่อเขาต้องพูดถ้าไม่พูดชีวิตเขาตุ๋ยแน่นะครับ ผมก็อันนี้ก็คอยดูกันไปแล้วกัน ใครทำอะไรไว้ แต่เพียงขอให้ข่าวมาข่าวจริงแล้วกันนะครับ ผมไม่ใช่แบบเบนสมิธไม่รู้ว่าข่าวอะไรเป็นอะไร โอเคงั้นผมเปลี่ยนคำถาม ไม่จับกับพรรคประชาชน มีโอกาสจะจับกับพรรคเพื่อไทยไหมแต่ตั้งแต่ตั้งต้นรายการมาเหมือนท่านฟาดโทษนะฮะด้วยความเคารพจี้ไปที่คุณทักษิณทั้งหมดเลยตั้งแต่ต้นรายการแล้วตำหนิท่านทักษิณมาถึงตอนนี้งั้นโอกาสที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยมีไหมฮะ อันนี้ผม เพราะยังไงมันไม่สามารถที่จะเป็น ผมคงตอบแทนท่านหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักไม่ได้นะค เข้า รับ ใจ ผมแต่ก็ถ้าไปจับกับพักห่วยๆผมก็ไม่อยู่เหมือนกันแหละ โอ้ อ้าวผมก็บอกตรงๆ ถ้าไปจับกับพักที่ใครจะมองยังไงไม่รู้แต่ถ้าความรู้สึกผมรับไม่ได้ ผมก็อยู่แบบเงียบๆที่อุทัยธานีนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าเส้นทางการเมืองผมเนี่ยมันเห็นฝั่งแล้วอายุมากแล้วนะครับ ผมแต่ไม่ทิ้งการเมืองแน่นอนนะครับ ผมแต่ผมถามว่าวันนี้เนี่ยการเมืองเนี่ยความจริงกับสิ่งที่มันออกมาจากสื่อมวลชนมันไม่ใช่นะครับ วันนี้การเลือกตั้งต่อไปจะเปลี่ยนผมถามใครบอกว่าพรรคนี้ไม่ซื้อเสียงพรรคนี้ไม่ซื้อเสียงผมบอกจริงเขาไม่ได้ซื้อจริงๆแต่อะไรอ่ะซื้อสื่อมวลชนป่ะซื้อรายการโทรทัศน์หรือเปล่าซื้อหนังสือพิมพ์หรือเปล่านี่ผมถามนะคำถามว่าซื้อมากกว่าซื้อที่พวกซื้อสสกันอีกนะแต่ผมถือว่าผมอยู่อุทัยธานีผมมีความสุขอุทัยธานีไปถามได้ทั้ง2 เขตไม่มีเรื่องเงินไปเดินถามพี่น้องประชาชนว่าคนไหนเคยได้รับเงินจากผมในการเลือกตั้งหรือจากใครก็แล้วแต่ในนามผมเนี่ยนะครับผมถือว่าผมสร้างบ้านสร้างเมืองของผมมานะครับทำทุกอย่างเพื่อจังหวัดผม ท่านพูดถึงอุทัยธานีเท่านั้นใช่ไหมฮะ ครับ ไม่ได้พูดถึงจังหวัดอื่นๆใช่ไหมค อ๋ รั อบ ผมคงไปล่วงก้าวเขาไม่ได้นะครับผมพูดถึงอุทัยธานีครับผม เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจว่าอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยในนามของพรรคภูมิใจไทยไม่มีการซื้อเสียง ไม่พักไหนก็ไม่ซื้อครับพักไหนจะซื้อหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่มันไม่มีข่าวออกมา ไม่ต้องถามผมนะครับ ผมจะไปพูดว่าผมไม่ซื้อเสียงแล้วไปโทษคนอื่นก็ซื้อผมถามว่าเขาก็รู้ว่าเขาแพ้ผมแน่เขาจะไปซื้อทำไมนะครับ ผมมีเมื่อก่อนนี้ตอนผมลงเลือกตั้งใหม่ๆบ่าย 3ยังไม่เลิกซื้อเลยก็มีนะครับ ผมแต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ คือมันก็เป็นการทำงานกันแบบว่าค่อยทีถ้อยอาศัยกันในการหาเสียงนะฮะ อุทัยธานีเป็นจังหวัดเดียวนะครับ ที่เขต 1จับเบอร์ปุ๊บเขต 2เบอร์เดียวกับเขต 1ทุกพรรคการเมืองจะเป็นอย่างนี้หมดเพราะเราคุยกันรู้เรื่อง แล้ววันนี้ผมโตแล้วอ่ะผมโตแล้วผมไม่ไปทำในสิ่งที่ผมเคยโดนคนโตทำนะฮะผมให้ความเป็นธรรมกับน้องๆทุกคนเขาก็โอเคเขาก็คุยกันรู้เรื่อง แสดงว่าอุทัยธานีหายห่วงใช่ไหมฮะ เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านลงพื้นที่ไปใช่ไหมครับ แล้วก็คุณซาบิดาไปด้วยถูกต้องไหมครับ ครับ ท่านเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีบางช่วงบางตอน ก็สื่อรายงานนะว่ามีชาวบ้านนำใบปลิวที่เป็นรูปของคุณชาดาเหน็บไว้ที่กระเป๋าเสื้อด้านซ้าย มีไหมฮะเรามีภาพได้ไหมฮะและยังบอกด้วยนะครับว่าขอเก็บไว้ที่หัวใจนั่นหมายความว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอุทัยธานียังไงก็คือตระกูลไทยเศรษฐ์ ครับมันก็ ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ
ไม่ใช่ทุกตำแหน่งจะต้องเป็นไทยเศรษฐ์นะตระกูลอื่นเขาก็เก่งเป็นเขาก็ทำงาน เพียงแต่เราร่วมมือกันทำงานนะครับจุดมุ่งหมายเราก็คือสร้างบ้านสร้างเมืองเรา ซึ่งอุทัยเป็นจังหวัดที่ถูกมองข้ามมาตลอดระยะเวลาหลายปี แม้แต่เรื่องภัยแล้งเขาก็ไม่มองเขาก็หาว่าอยู่เหนือเขื่อนจะดี แต่เราเขื่อนเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยามีประโยชน์กับเรานิดเดียวครับนอกนั้นเราในนั้นเราแย่มากนะครับ เรื่องภัยแล้งต่างๆครับผม โอเคคุณชาดาอย่างนี้จากเรื่องของการเมืองจริงๆมันก็การเมืองเช่นเดียวกันนะฮะก็คือเรื่องของสำนักงานประกันสังคม แน่นอนท่านชาดาพูดกับผมนอกรอบก่อนเข้ารายการบอกว่าท่านไม่ได้ตามเรื่องนี้ซะทีเดียวแต่ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสำนักงานประกันสังคมคุณผู้ชมครับยังคงต้องตามกันต่ออย่างต่อเนื่องนะครับว่าสุดท้ายสุดมันจะไปจบที่ยังไงซึ่งเรามีข้อมูลด้วยนะฮะว่าการจัดซื้อจัดจ้างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัดสูตรเองก็ดีเรื่องของการทำปฏิเทนเองก็ดีนะฮะคุณผู้ชมมีองค์การหนึ่งแล้วกันที่ได้รับการว่าจ้างหลายปีติดต่อกันจนทีมงานผมก็สังเกตทำไมมันแปลกเหลือเกินเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเปิดกันแล้วเดี๋ยวฟังมุมมองของคุณชาดาสักครู่เดียวครับ ซีเกอร์อิเล็กทริกนะครับขนาดใหญ่พิเศษนะครับ100 ลิตรนะครับใหญ่กว่าอบได้มากขึ้นนะครับและนี่นะครับก็คือธาตุไข่ทั้งหมดของเรานะฮะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเครื่องนี้จุจริงๆนะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเพียงไม่กี่นาทีเราก็จะได้ธาตุไข่อร่อยๆออกมาแน่นอนครับเตาอบยังมีโปรแกรมปรุงอาหาร12แบบปรับฟังก์ชันง่ายๆกับปุ่มควบคุม4ปุ่มตรงนี้เลยครับสำหรับความร้อนก็หายห่วงได้เลยนะครับเรายังสามารถปรับระดับตำแหน่งถาดอบได้ถึง5ระดับด้วยกันนะครับและมีไฟส่องสว่างสามารถเช็คอาหารผ่านกระจกเห็นได้ชัดเจนแน่นอนครับนอกเหนือจากของหวานแล้วนะครับของข้าวเราก็สามารถทำได้นะครับอย่างไก่อบตัวใหญ่ๆขนาด3ตัวนะครับก็สามารถอบได้ภายในครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่าจุใจจริงๆนะครับสำหรับเตาอบขนาด100 ลิตรนะครับนอกเหนือจากไซส์นี้นะครับเรายังมีไซส์60 ลิตรนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันตามต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้คุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับท่านผู้นี้เป็นแชมป์4 สมัยเป็นสสของจังหวัดอุทัยธานีมา4 สมัยนะครับตั้งแต่ 2550 2554 2562 และ 2566 17 ปีครับของการเป็นสสครั้งนี้ 2569 ท่านจะกลับมาเป็นสสในเขต 2 ของอุทัยธานีอีกหรือไม่แน่นอนอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุทัยธานีแต่ที่แน่ๆครั้งก่อนนะครับการเลือกสสปาร์ตี้ลิสต์นะฮะคะแนนอันดับ1ของอุทัยธานีตกเป็นของพรรคก้าวไกลณตอนนั้น พรรคก้าวไกลนี่ตั้งแต่มีบัญชีรายชื่อเลยนะ
พรรคก้าวไกลได้อันดับ 1เพื่อไทยอันดับ 2ภูมิใจไทยอยู่อันดับ 3ผมถือว่าผมไม่รบกวนพ่อแม่พี่น้องนะครับคือเลือกผมแล้วพรรคจะว่าไงที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้นแต่ครั้งนี้ผมหาเสียงให้พรรคเต็มที่นะครับเพราะผมถือว่ามันเป็นการลงคะแนนการเลือกตั้งที่มีผลกับประเทศไทยผมบอกกับพี่น้องชาวบ้านทุกคนทุกที่ที่ไปว่าขอภูมิใจไทยด้วย37นะครับแล้วก็มันจะช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองผมไม่ได้เป็นมา17 ปีนะผมเป็นสสเนี่ย6 ปี6 ปีแล้วก็10 ปีครับที่เฉพาะที่เป็นสสเนี่ย10 ปีแล้วมันเว้นช่วงปฏิวัติเว้นช่วงระยะเวลา17 ปีที่ผ่านมานี่เมื่อสักครู่ท่านถามเรื่องประกันสังคมอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมปูเรื่องนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมทวนกันสั้นๆนิดเดียวเรื่องของสูตรเสื้อสูตรที่เขาตัดกันทั้งหมดให้กับ 7,000 คนของสำนักงานประกันสังคมนะครับอยู่ที่งบ35 ล้านบาทนะครับก็มีการโพสต์นะทวนอีกสั้นๆอีกครั้งหนึ่งก็คือจากพรรคประชาชนก็คือคุณศาสวัฒน์คุ้มคงผู้สมัครสสชลบุรีพรรคประชาชนก็เปิดประเด็นนี้แหละครับตั้งคำถามถึงสำนักงานประกันสังคมว่าใช้งบ35 ล้านบาทกับสูตรทั้งหมด 7,000 คนเฉลี่ยตกคนละ 5,000 บาทในการตัดสูตรนะครับมีการถามว่าเงินก้อนนี้เนี่ยถูกควักมาจากกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนและนายจ้างใช่หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ฮะคุณนิยดาเสนีมโนมัยท่านเป็นรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมออกมาชี้แจงเรื่องตัดสูตร35 ล้านบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรครับงบที่ใช้มาจาก3 ฝ่ายไม่ใช่เงินผู้ประกันตนทั้งหมดและดำเนินการตามระเบียบถูกต้องฟังเสียงท่านก่อนที่จะมาฟังคุณชาดาในมุมมองของท่านครับฟังครับก็เรื่องสูตรเนี่ยนะคะถามถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนกับไม่มีประโยชน์นะคะแต่จริงๆเหตุการณ์ที่น้องๆแจ้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถสื่อสารกับผู้ประกันตนได้เวลาเราออกนอกสถานที่นะคะพอเป็นสัญลักษณ์ของเราแล้วว่าอย่างเงี้ยคือพนักงานประกันสังคมเนี่ยบางทีเขามาเดินมาถามข้อมูลนะคะหรือว่ามาถามเรื่องสิทธิประโยชน์เราก็คิดว่ามันเป็นยูนิฟอร์มที่แสดงถึงตัวตนเป็นอัตลักษณ์ของสำนักงานประกันสังคมในการที่เราจะจัดสรรเงินเพื่อไปใช้ในการบริหารงานเนี่ยค่ะเราบอกว่าให้ใช้จาก 10% ของเงินสมทบประจำปีนะคะซึ่งเงินสมทบประจำปีเนี่ยเวลาเราทำจริงๆเนี่ยเราใช้ไม่ถึง 10%ประมาณ 2-3% นะคะอยู่ที่ 2% กว่าๆนั้นถามว่าตัวนี้เนี่ยมีเงินสมทบในส่วนของรัฐบาลอยู่ด้วยไหมก็มีนะคะของนายจ้างมีไหมมีของผู้ประกันตนมีไหมมีนะคะเพราะว่าเป็นเงิน 10% จากเงินสมทบ3 ฝ่ายค่ะแสดงว่ามีแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดถูกไหมต้องมาจากหลายฝ่ายนี่นะฮะท่านก็บอกว่ามาจากเงิน3 ฝ่ายแหละไม่ใช่เงินของผู้ประกันตนทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดคำถามเหมือนกันนะครับว่าแบบนี้ท่านชาดามองในประเด็นนี้ยังไงครับเขาเรียกว่าเป็นข้าราชการที่ขาดสามัญสำนึกเงินของผู้ประกันตนเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงนายจ้างเป็นผู้ใช้แรงงานคุณจะเอาเงินเขาไปใช้ทำอะไรเนี่ยคุณต้องคิดคุณดูแลเขาดีหรือเปล่าผมไม่รู้ระบบประกันสังคมเป็นยังไงแต่ผมเรียนว่าตรงเนี้ยมันอยู่ที่สามัญสำนึกแล้วกรณีที่มาลื้อเรื่องเนี้ยผมก็เห็นด้วยกับคุณไอ้นะไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องลื้อประกันสังคมเนี่ยมันต้องลื้อแล้วถึงเวลาแล้วผมบอกว่าจะเลวก็เลวแบบมีคุณธรรมหน่อยไปกินเงินคนจนนะเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยผมเป็นรัฐมนตรีอยู่8 เดือนกระทั่งลูกผมไม่เคยเบิกงบไปราชการผมไม่เคยใช้รถหลวงเพราะว่าผมมีรถใช้ทำไมผมต้องไปใช้รถหลวงรถหลวงมาเอาข้าราชการที่จะไปเซอร์เวย์ข้างหน้าผมไม่เคยเบิกงบไปราชการไม่ว่าไปที่ไหนทั้งนั้นมีอยู่ครั้งเดียวตอนไปเจรจากับซาอุนะเขาทางระบบเขาตีตั๋วมาให้ผมแล้วผมบอกโอ้โหตีมาทำไมเนี่ยผมนั่งเฟิร์สคลาสครับไม่เคยนั่งบิสเนสผมก็บอกงี้คนละสายการบินนี่สายการบินอะไรก็ไม่รู้ผมก็ตีแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรไปผมไม่เคยเบิกราชการไปดูได้ครับถ้ามีผมเบิกงบไปราชการนี่จัดการได้เลยแล้วเวลาท่านเดินทางท่านนั่งชั้นไหนฮะหมายถึงต่างประเทศต่างประเทศผมเฟิร์สคลาสครับหมายถึงเฟิร์สคลาสจ่ายเองหรือว่าเฟิร์สคลาสที่ของผมจ่ายเองทั้งนั้นนะไปธรรมดาผมก็เฟิร์สเพราะว่าผมทำมาขาผมยาวครับท่านเป็นคนสูง แล้วผมถือว่าผ
ผมมีปัญญา ผมเคยเป็นนายกเทศมนตรีมานะครับ ผมก็ไม่เคยเบิกงบไปราชการ มาเบิกตอนท้ายๆเอาไปให้เก็บไว้ให้ลูกจ้างนะครับ ที่เขามีลูก ก็เป็นช่วงท้ายมาก แล้วผมถือว่าผมมีปัญญาไป ผมมาทำงาน ผมไม่ใช่มาเบิกตังค์นะครับ แล้วไม่ได้มองว่าจะต้องมาเบิกเอารถหลวงมาใช้ผมไม่ใช้ แต่ผมไม่อยากพูดนี่มันพนันนะครับ เพราะว่าพูดไปเดี๋ยวไปเกทับคนอื่นเขานะครับ ผมแต่มันแล้วแต่ความสุขใครความสุขมัน ลูกผมก็ใช้รถส่วนตัวอยู่ทุกวันนี้นะครับผมเรียนว่ามันเป็นความสุขอะใช่ไหมเราใช้แล้วเรามีความสุข นั่นคือเงินส่วนตัวของท่านไม่มีใครว่าอะไร ครับผม ถูกต้องไหมครับแต่ประเด็นอย่างนี้คือท่านมองว่าไม่เหมาะสม ขาดสามัญสำนึก ขาดจิตวิญญาณว่าคุณกำลังอยู่กับใคร คุณอยู่กับผู้ประกันตนนี่คือคนใช้แรงงานนะครับ ไม่ได้คนร่ำรวยนะ คนจนนะครับ นายจ้างมีตังค์ครับ แต่ผู้ใช้แรงงานคนจนครับ คนจนเนี่ยเวลาจนนี่เขาจนจริงๆเนี่ยไม่ได้จนแบบปากว่า จนแล้วก็ตังค์ในแบงก์มีไม่ใช่ เขานี่ตังค์ในแบงก์ก็ไม่มี และโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน เขาจ่ายไปเพื่อหวังอะไรครับ หวังว่าวันหนึ่งถ้าเขาตกงาน หวังวันหนึ่งที่เขามีปัญหากับชีวิต เงินพวกนี้จะมาให้เขา ผมเพิ่งทราบเรื่องนี้เมื่อวานนี้ตอนเย็นหรือเมื่อเช้าเนี่ยผมจำไม่ได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้รายละเอียดอะไร แต่ดูจากทิกตอกฮะเห็นมีคนเอาเรื่องนี้มาพูด แล้วก็มีผู้ประกันตนบอกว่าที่จะไปเบิกไป3 รอบ 4 รอบไม่ได้ นี่เรื่องแบบนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับผมถือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ถูกต้อง อย่างนี้นะฮะท่านชาดาคุณผู้ชมครับมีความคืบหน้ากรณีตัดสูตรให้กับเจ้าหน้าที่ประกันสังคม 7,000 คนนะฮะล่าสุด พบประกาศสำนักงานประกันสังคม เรื่องประกาศผู้ชนะการเสนอราคา ซึ่งต้องขอบคุณข้อมูลนี่คือจากมติชนเปิดออกมานะครับคุณผู้ชม จ้างโครงการชุดฟอร์มเจ้าหน้าที่ประกันสังคมด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง ได้แก่องค์การทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเงิน 35 ล้านบาท ซึ่งพอเราตรวจสอบย้อนหลังกลับไปนะข้อมูลจากมติชนก็ไปพบว่าองค์การทหารผ่านศึกยังชนะราคาจัดจ้างทำปฏิทินประกันสังคมปี 2563 ในราคา 49 ล้าน 940,000 บาท นี่คือในปี 63 นะครับ ต่อมาในปี 65 ปฏิทินเช่นเดียวกันในราคา 54 ล้าน 960,000 บาท ต่อมาในปี 67 ต่อกันเลยนะฮะ 63 65 และ 67 ในราคา 54 ล้าน 970,000 บาท โอ้โห มันฟังดูบังเอิญไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นการจ้างเฉพาะเจาะจง ในมุมของคุณชาดาคุณคิดว่า มันมีเรื่องลับลมคมในประเด็นนี้หรือเปล่า คือเรื่องนี้ผมก็ฟังมา ผมเรียนตรงๆครับ ผมไม่เชื่อใคร แต่สิ่งที่สำคัญต้องเอาปฏิทินออกมานะครับ ว่าปฏิทินรูปแบบนี้ราคามันเท่าไหร่ จะกี่10 ล้านก็ไม่เกี่ยว แต่จำนวนที่พิมพ์เท่าไหร่ ตกอันละเท่าไหร่ในเมื่อคุณบอกว่าจำเป็นจะต้องแจกอะไรก็วางพูดไปนะครับผมแต่ต้องไปดูว่า1 อันที่เขาจ้างเนี่ยครับเฉลี่ยราคาเท่าไหร่ ต้องดูความเป็นจริงด้วยนะครับ เราอย่าไปพูดเฉพาะตัวเลขมันไม่เป็นธรรมกับสำนักงานประกันสังคม เพราะถือว่าแต่ต้องแฉแล้วต้องแฉให้หมด เปิดให้หมด เปิดให้หมดที่เอามาที่ว่าไอ้นั่งไอ้ปฏิทินเนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วจ้างเป็นเงินเนี่ยเท่าไหร่ เอาให้มันชิบหายกันไปเลย จะได้รู้ไปเลย ว่าเท่าไหร่ต่อเล่ม มาบอกว่า 59 ล้าน โอเค มันก็ดูเยอะ ได้ครับท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้เลยนะครับ YouTube t e r r o r Digital นะ Facebook ถกไม่เถียงไปต่อกันตอนนี้ออนไลน์เพราะเวลาทางทีวีหมดลงแล้วนะครับยังมีประเด็นเรื่องของหมอสุพัฒน์ด้วย หมอสุพัฒน์กับพรรคภูมิใจไทยเกี่ยวข้องอย่างไรเป็นการตัดขาพรรคประชาชนจากพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เดี๋ยวคุณชาดาจะมาตอบในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณท่านชาดามากครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
กลับมากันต่อนะครับรายการถมไปเถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามานะครับซึ่งผู้ที่นั่งอยู่ตรงข้ามผมตรงนี้นะครับคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับเป็นผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดอุทัยธานีของพรรคภูมิใจไทยนะครับคำถามของเราง่ายนิดเดียวเลยฮะคุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกพรรคใดไม่ได้บอกว่าท่านจะเลือกพรรคใดนะฮะแต่ถามว่าคุณตัดสินใจหรือยังว่าจะเลือกพรรคใดตัดสินใจแล้วโหวตเข้ามายังไม่ตัดสินใจก็โหวตเข้ามานะอยากจะทราบเหลือเกินว่าอีกประมาณ10 วัน11 วันใช่ไหมฮะที่จะเข้าสู่คูหาเลือกตั้งในวันที่8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ณวันนี้ท่านตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกพรรคการเมืองไหนนะครับคุณผู้ชมครับก็โหวตกันเข้ามานะฮะแน่นอนคุณชาดามาในนามของพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างก็คงต้องพุ่งเป้าไปที่พรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันเพราะมันมีหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นที่มีพรรคภูมิใจไทยถูกพาดพิงถึงอย่างเช่นกรณีของคุณหมอสุพัฒน์ผมขออนุญาตเข้าประเด็นนี้เลยละกันคุณหมอสุพัฒน์นะครับก็คือนายแพทย์สุพัฒน์หาสุวรรณกิจซึ่งท่านจริงๆท่านก็ลงสมัครในนามของพรรคประชาชนนะที่สงขลานะครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องราวของคุณหมอสุพัฒน์แบบสั้นๆนิดเดียวแล้วกันนะครับคือท่านเคยบุกกรุงนะตอนนั้นใช่ไหมฮะเรื่องของช่วงโควิดแล้วก็อยากจะจัดหาพวก ATK ตรวจโควิดให้กับประชาชนเพื่อเป็นการเสริมนะฮะให้กับหน่วยงานกลางแล้วกันนะฮะท่านคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องตรวจประชาชนคัดกรองนะว่าตรวจ ATK ก็เลยมีการไปนะฮะไปซื้อ ATK ว่างั้นเถอะนะครับแต่การมาเป็นประเด็นฮะว่าคุณหมอสุพัฒน์ผิดวินัยร้ายแรงซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมครับเป็นการโหวตเป็นการลงมติที่ประชาชนบางส่วนมองว่าเป็นมติอัปยศสั่งไล่ออกด้วยคะแนน4-3 เสียง4 เสียงโหวตที่ปลดคุณหมอสุพัฒน์นะครับหนึ่งในนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์และกรรมการที่ยังเป็นข้าราชการสาธารณสุขอีก3 ท่านก็เป็น4 เสียงแต่ก็มีเสียงคัดค้านนะคุณชาดาก็คือผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกทั้งหมด3 เสียงด้วยกันนะครับที่มองว่าคุณหมอไม่ได้ผิดแต่สุดท้ายกระบวนการดังกล่าวก็ถูกยับยั้งโดยกพ.ก็คือหนึ่งในกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนที่เห็นถึงความไม่เป็นธรรมจึงขอนำเรื่องไปพิจารณานอกกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะให้คุณหมอสุพัฒน์ออกจากราชการได้โดยหลายๆคนมองว่านี่คือแผนสกัดไม่ให้คุณหมอสุพัฒน์เข้าสภาหรือไม่คุณชาดาถ้าจะบอกพรรคภูมิใจไทยหมอสุพัฒน์ไม่ได้อยู่ในสายตาของพรรคภูมิใจไทยเลยครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดคุณความเป็นจริงการทำดำเนินคดีมันนานมาแล้วมันก็ออกมาให้จบสักทีนะครับผมจะไปทางไหนก็แต่ในเมื่อคุณเข้ามาสู่ขบวนการทางการเมืองคุณต้องยอมรับนะวันนี้คุณไม่ใช่หมอแล้วนะคุณไม่ใช่หมอแล้วนะคุณมาเป็นมานั้นแล้วผมอยากจะบอกว่าเขาก็ทำงานเป็นหมอชนบทซึ่งโด่งดังนะครับผมแต่ผมไม่อยากจะพูดหรอกขบวนการสาธารณสุขเงินนอกงบประมาณทุกโรงพยาบาลเนี่ยวันเนี้ยเอาไปใช้อะไรกันนี่นะครับผมไม่อยากจะพูดนะพูดไปเดี๋ยวมันกระทบแล้วผมถามว่าคนเราเนี่ยผมสงสารคุณธรรมนัสเนี่ยเขามองว่าเลวว่าแป้งแต่ทำดีไม่ได้เลยจะทำดีก็โดนด่าทำไอ้เรื่องน้ำท่วมที่หาดใหญ่ครับผมแต่คนที่ดีแล้วชั่วไม่ได้หรอหรือคนที่เลวแล้วจะดีไม่ได้หรอสังคมไทยเนี่ยขาดทักษะความเป็นมนุษย์ครับผมบอกพิธีกรไว้อย่างหนึ่งนี่มีเวลาเห็นเป็นออนไลน์เราเข้าใจผิดทักษะความเป็นมนุษย์เนี่ยสิงโตเวลามีลูกเขาก็จะตะปบเนี่ยนะลูกตอนเล็กๆก็จะเล่นตะปบกันเพราะโตขึ้นก็ต้องล่าเหยื่อมนุษย์มีกีฬาเป็นทักษะมนุษย์แต่ความที่เข้าใจผิดแล้วรู้ไม่ลึกซึ้งไปมองว่าต้านยาเสพติดออกกำลังกายนั่นมันผลพลอยได้แต่หลักของทักษะมนุษย์คืออะไรครับกีฬามีแบ่งข้างถูกไหมฮะมีแบ่งข้างฝ่ายตรงข้ามก็ต้องคนที่อยู่ในทีมเราคือเพื่อนบ้านคนที่อยู่ตรงข้ามเราคือคู่ต่อสู้นะครับแต่มีเวลาให้เล่นมีสนามให้เล่นมีกฎหมายให้ควบคุมคือกติกานะครับคุณค้าขายเหมือนกันแต่หมดเวลา4 โมงเย็นคุณมานั่งกินเหล้ากันได้ใช่ไหมคุณมานั่งกินข้าวกันได้ไม่จำเป็นต้องศัตรูในระบบของกีฬาลองคิดให้ดีนะครับมันเป็นทักษะมนุษย์ที่ผ่านมาเสื้อนั้นเสื้อนี้แพ้ก็ออกถนนนะครับนั่นคือไม่มีทักษะไม่มีน้ำใจนักกีฬาวันนี้เนี่ยเราทิ้ง
ทักษะของกีฬาเนี่ยทักษะความเป็นมนุษย์ทิ้งไป ครับ คนเลยขาดความเป็นนักกีฬาที่เรียกว่ามีน้ำใจนักกีฬา ฝ่ายตรงข้ามเราไม่ใช่ผิดเสมอไปนะครับ เหมือนกันครับในสีส้มก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับพรรคสีน้ำเงินก็เหมือนกันนะครับ ในทุกสังคมเนี่ยมันก็มีเพราะฉะนั้นแต่อันไหนถูกก็ต้องว่าถูก ผมยกตัวอย่างเคยพูดสอนน้องๆบอกว่า สมมุติคุณไม่ถูกกับนายกเนี่ย ครับ แล้วเกิดคุณไปขับรถไปกับลูก แล้วไปเห็นนายกเนี่ยช่วยเหลือคนที่กำลังประสบอุบัติเหตุ อ่ะ แบบว่าโอ้โห อ่ะ ขมีขมันเพราะนั้นเลย อ่ะ คุณจะบอกลูกเหรอว่าไอ้ที่ทำเนี่ยไม่ดี มันก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาทำน่ะดี แต่เขากับพ่อไม่ถูกกันนะมันก็เป็น ต้องแยกแยะอย่างนี้ มันต้องแยกแยะครับผม เหมือนผู้ชายอ่ะท่านเคยได้ยินไหมล่ะ ไปมีชู้กับภรรยาชาวบ้าน พวกก็จะเข้าข้างบอกโอ้ยไอ้นั่นไม่ได้อยู่ที่ตะตุ่ม บอกให้มันจู้หน้าคุณอีกถ้าคุณไม่สู้จะทำอะไรก็ได้ ใช่ไหมผู้หญิงปั้มผู้ชายไม่ได้นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายมันผิด 60% นะครับผม อย่าเอาสิ่งเหมือนกับบ้านเมืองเรา สีแดงทำอะไรผิดหมด สีเหลืองทำอะไรผิดหมดไม่ได้ มันต้องมีผิดมีถูกด้วยนะครับ คุณกับผมไม่ชอบกันคนละอุดมการณ์แต่คุณทำถูก ผมต้องพูดว่าคุณทำถูกนะครับผม อันนี้มันเป็นความเป็นจริง อย่างเขาถามผมว่าเท้งเก่งไหมเก่งกว่าพิธาด้วย เก่งแบบไม่ธรรมดาเลยคนเนี้ยนะครับผมเรื่อง AI เรื่องอะไรเขาเก่งมากนะครับ ไม่ได้เก่งไม่ธรรมดา ถามว่าคุณธนาธรเก่งไหมเก่งใช่ไหมเขาทำธุรกิจมาแต่ถามพิธาผมก็ต้องบอกไม่เก่งนะครับ แล้วมันไม่ใช่องค์กรเขาจะเสียไปทั้งหมด มันก็มีคนดีคนอะไร แต่จุดยืนทางการเมืองเราไม่เหมือนกันนะครับ อุดมการณ์ทางบ้านเมืองเราไม่เหมือนกันก็ว่ากันไปทีละสเต็ปนะครับผม เพราะฉะนั้นท่านยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่เป็นการสกัดขาหมอสุพัฒน์ หมอสุพัฒน์ ไม่อยู่ในสายตาเลย หมอสุพัฒน์เก่งอะไรนักหนาอย่างมากก็เป็นสสคนเดียว ใช่ป่ะเขาก็เป็นแค่สสคนเดียวเขาลงในบัญชีรายชื่อ หรือลงอะไรครับ เขตหมอสุพัฒน์เขต2ป่ะสงขลาเขต1ใช่ไหมอ่ะ ก็หมอสุพัฒ เดี๋ยว น์ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งโทษทีครับ หมอสุพัฒน์ได้ก็ได้สสคนหนึ่งได้สสคนหนึ่งไม่อยู่ในสายตาของพรรคการเมืองทุกพรรคหรอก อย่าไปสำคัญตนผิด อย่าเอาเหตุประเด็นในเรื่องส่วนตัวมา แล้วมันไม่บังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ บั ฮะ ง เห เอิญ มือนท่าน ไม่บังเอิญ กำลังเข้าได้เข้าเข็มพรรคประชาชนเสียงกำลังมาแล้วอยู่ดีๆปุ๊บ แล้วมันจริงไหมล่ะ มันมีเหตุมาก่อนไหมล่ะ ถ้าเกิดเขามาเอาตอนนี้นะครับ เริ่มดำเนินคดีตั้งแต่ตอนนี้ แต่นี่มันนานมาแล้ว ผมจะบอกให้ฟังอย่างว่า ความล่าช้าทางขบวนการยุติธรรม คือการอยุติธรรมครับ คือความอยุติธรรม ผมเรียนว่า โอ้โหพนั้นไปแล้วว่างั้นถ้าจะมองว่าไปทำหมอสุทัศน์หมอสุทัศน์มีแฟนคลับ คนที่จะไปตั้งแน่ถ้าคิดอย่างนั้นปัญญาอ่อนครับ คนที่คิดทำหมอสุทัศน์เพื่อจะสกัดทางการเมืองนะ หมอสุพัฒน์ หมอสุพัฒน์ผมว่าคนนั้นปัญญาอ่อน เพราะอะไรเพราะว่าเขาสสคนเดียวนะครับ ผมแล้วก็เขามีแฟนคลับนะครับ ภาพพจน์เขาดีนะครับ ก็มีคนส่วนหนึ่งที่บอกทำไมทำความเป็นหมอในคนไทยเขายอมรับหมดนะฮะแล้วผมเห็นหมอเลวก็ไม่กี่คนนะใช่ไหมในชีวิตเนี้ยก็ดูจากข่าวเขาถือว่าเขาเป็นอาชีพที่ดูแลพี่น้องประชาชน ดูแลมนุษย์ แต่ถามว่าถ้าจะไปทำเพื่อสกัดนี่ผมว่าคนคิดต้องไปตรวจเช็ค แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนมองเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะอดีตคุณหมอสุพัฒน์เคยต่อต้านกัญชาเสรี ซึ่งมันก็ไปพอเหมาะพอเจาะกับพรรคภูมิใจไทยเรื่องกัญชาหรือเปล่า ถามว่ากัญชาเสรีเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เสรีเราต้องการเป็นทางการแพทย์นะครับ เราต้องการเป็นทางการแพทย์ แต่เราก็ถูกพรรคการเมืองสมัยนั้นล่มกฎหมายที่เรากำลังจะออกมาควบคุมกัญชา แล้วถึงวันนี้ใครจัดการเรื่องนี้บ้างนะผมก็ถามว่าใครจัดการเรื่องนี้บ้าง ไอ้พวกค้านเนี่ยทำอะไรกัน วันนี้กฎหมายก็คาอยู่ใช่ไหมผมบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าทำเรื่องสแกมเมอร์แล้วบอกสกัดเนี่ยนะที่แม่สอดอะไร อันนั้นยังผมว่าสมเหตุผลนะสมเหตุผลนะไอ้นั่นผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไร ไม่จับก็โดนด่าจับก็มีปัญหา แล้วปัญหาคือกรณีหมอสุพัฒน์ไม่มีใครมาคิด ถามว่าอย่างไงเขาก็ได้เป็นสสนะถ้าพูดถึงว่าเขาเป็นสสก็1 คนมันไม่ใช่เรื่องที่พรรค ถ้าอย่างนี้ถามประชาชนดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับประเด็นนี้นะครับฟังครับ ก็คือว่า เรียนคุณนะคะเป็นประชาชนนะคะก็คิด
คิดว่าสิ่งที่ออกไปเป็นข่าวเนี่ยก็คงจะอาจจะทำให้ประชาชนผิดหวังพอสมควรนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตด้วยพอดีวันนี้อธิบดีกรมสุขภาพจิตก็มาอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยอยากจะมองอย่างนี้ค่ะว่าสิ่งที่มันคำสั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะก็คือว่ามันเป็นคำสั่งที่ไร้จริยธรรมน่าอดสูมากๆเลยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งไม่เฉพาะกับภาคประชาชนนะคะที่รู้สึกอะแต่ว่าคุณควรคำนึงถึงการเชือดไก่ให้ลิงดูในครั้งนี้ของคุณด้วยนะคะว่ามันจะส่งผลกระทบทั้งสุขอนามัยและด้านจิตใจยังไงบ้างนะคะอยากกล่าวนะคะในส่วนตัวก็คือว่าไก่ที่คุณกำลังเชือดเนี่ยไม่ใช่ไก่ที่อ่อนแอที่อยู่ในกรงและแสวงหาอำนาจเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างเอาเปรียบผู้อื่นแต่ไก่ที่คุณกำลังเชือดเนี่ยเป็นไก่เถื่อนที่อดทนแข็งแรงและเข้มแข็งแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นไก่เถื่อนที่ไม่ยอมให้แพ้ต่อความอายุติธรรมแน่นอนค่ะขอบคุณนะคะนี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเสียงของประชาชนที่เปิดใจกลางวงแถลงชี้แจงที่กระทรวงสาธารณสุขวันนี้เองนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับกรณีการปลดหมอสุพัฒน์นะครับคุณผู้ชมอย่างนี้ขณะเดียวกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะฮะท่านนายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ์ในฐานะอนุอกพสาธารณสุขท่านยืนยันว่าไม่มีใบสั่งใดๆกับกรณีของคุณหมอสุพัฒน์ฟังเสียงท่านครับตอบคำถามวันที่หนึ่งนะฮะก็ไม่มีไม่มีใบสั่งไม่มีใครจะมาสั่งนะครับข้าราชการประจำเนี่ยเขามีหน้าที่ตามกฎหมายนะครับสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยดำเนินการผ่านกระบวนการขั้นตอนที่ถูกตรวจสอบจากฝ่ายกฎหมายแล้วว่าการดำเนินการต่างๆนั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็มีอินพุตที่เรามีหน้าที่จะต้องพิจารณานะการพิจารณานั้นก็พิจารณาจากสิ่งที่เป็นไปตามสำนวนต่างๆที่คณะกรรมการมากกว่า1ชุดนะครับที่ดำเนินการมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลาถึงน่าจะ2 ปีเศษคุณผู้ชมครับก็เป็นการอธิบายของท่านอธิบดีนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอยืนยันข้อมูลนิดนึงนะเมื่อสักครู่นี้ให้ทีมงานตรวจสอบนะครับเพราะผมก็จำไม่ได้ผมคับคล้ายคับคาว่าคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยลงเขต 2ของอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับคุณผู้ชมครับแล้วสรุปก็ใช่ครับก็คืออยู่เขต 2นะฮะอันนี้คือยืนยันอีกทีหนึ่งฮะเขต 2แล้วก็ท่านในนี้มีของพรรคภูมิใจไทยคือคุณศาสตราศรีปานครับแล้วก็ภูมิใจไทยแล้วก็คุณจุรีนุ่มแก้วซึ่งมาจากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่ง3ท่านนี้นะครับที่เป็นตัวเต็งว่างั้นเถอะอยู่ในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นท่านชาดาก็ยืนยันว่าเฮ้ยใครจะไปเตะตะขาใครจะไปสกัดไม่มีความจำเป็นนะฮะแล้วก็ท่านจะเสริมอะไรไหมไม่ใช่ใช่ไหมคืออย่างนี้นะเพราะหลายคนเขามองว่าอาจจะใช่นะคือมองเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาทำงานด้วยนะครับแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่หมอสุพัฒน์ไม่สำคัญมากถึงขนาดจะต้องทำกันขนาดนั้นนะครับผมชัดเจนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ผมขอไปที่โพหน่อยโพสันติบาลคุณผู้ชมครับซึ่งเริ่มว่อนโลกออนไลน์โลกโซเชียลแล้วนะฮะท่านชาดานะครับโพสันติบาลคืออะไรอย่างนี้คุณผู้ชมครับโพสันติบาลมาจากการรายงานข่าวกรองนะฮะของเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลที่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะโดยเจ้าหน้าที่เขาจะประเมินจากหัวคะแนนผู้นำชุมชนและกระแสในพื้นที่แบบจริงๆนะตอนนั้นในการทำโพนะครับคุณผู้ชมพรรคไหนมีคะแนนจัดตั้งเท่าไหร่อะไรยังไงใครคุมพื้นที่จริงไม่จริงอย่างไรโพสันติบาลก็สะท้อนตัวเลขออกมาคุณผู้ชมครับรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ทีมงานเราทำเป็นอินโฟกราฟิกขึ้นมาใช่ไหมครับมีไหมไม่มีใช่ไหมขออภัยไม่มีนะโอเคนะพรรคประชาชน145เสียงพรรคภูมิใจไทย130ครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยอยู่ที่90พรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่40เท่ากับพรรคกล้าทำ40และพรรคอื่นๆก็ประมาณสัก55รวมๆกันนะครับคราวนี้ตัวเลขนี้ออกมาถ้าถามท่านชาดาแน่นอนแหละพรรคประชาชนมาอันดับหนึ่งอย่างนี้คุณชาดามองว่าของจริงในวันเลือกตั้งภูมิใจไทยจะแซงโค้งเข้ามาอันดับหนึ่งได้ไหมอันนี้มันอยู่ที่พี่น้องประชาชนคนลงสมัครรับเลือกตั้งแม้แต่ผมก็เหมือนกันมีสิทธิ์สอบได้และสอบตกทุกคนแต่ผมเนี่ยไม่เชื่อโพลประเทศไทยไม่เชื่อเลยเหรอฮะเป็นโพลที่ไร้จรรยาบรรณ
เอ้ย ทุก เดี๋ยวก่อนนะ ค่ายที่ทำมาโพลตามหลัก จริงเหรอฮะ ที่ผมทราบมานะครับ ฮะ จากความรู้หางอึ่งผมเนี่ยโพลเนี่ยเขาทำโพลเขาต้องบอกว่าจากประชากรกี่คนนะครับ จากอาชีพอะไรบ้าง นี่คือหลักการเขามีอยู่แล้ว แต่เมืองไทยเนี่ยผมว่าโพยมากกว่า โพยไม่ใช่โพ มันเป็นโพยมากกว่า แล้วถามว่ามันไม่ใช่ประชาชนทั้งเขตครับ ผมเรียนว่า ผมก็เคยประสบปัญหา จากโพลพักส่งมาบอกตรงนี้ไม่ดี ผมก็บอกครับไม่ดีก็ไม่ดีไม่รู้ทำไงนะครับ แล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ บางทีก็มีส่งมาก็ถูกโอเคเราก็ไปดู มันเป็นเรื่องของโพลเนี่ยมันเมืองไทยผมว่ามันมั่วแล้วมันมั่วกันแล้ว มันเหมือนนึกอยากจะเอาใครขึ้นมาก็ขึ้น นึกอยากจะเอาใครลงมาก็ลง ท่านเป็นสื่อมวลชนท่านลงรู้อยู่แล้ว ว่าโพลสำนักไหนฝ่ายไหน โพลสำนักไหนฝ่ายไหนนะครับสำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องชี้แจงข้อเท็จจริงว่าจากคนกี่คนนะครับ นี่เขาบอก150ใช่ไหมเขาบอก150เสียงอ้าว พรรคประชาชน ครับแต่ เดี๋ยวก่อนพรรคประชาชน145เสียง ครับ โพลสันติบาลนะโพลสันติบาลครับโพลสันติบาลก็แล้วถามว่าแล้วถามประชาชนทั้งเขตหรือเปล่าถามการสุ่มไม่ได้ สุ่มมันไม่เป็นธรรม สุ่มเนี่ยคุณก็ต้องสุ่มว่าคุณทำจากกี่คน เข้าใจไหมครับ จากที่คุณสอบถามกี่คนอาชีพสาขาอะไรนะครับ อันเนี้ยมันมีช้อยที่จะถามนี่ตามหลักวิชาการเขานะครับ แต่ผมเห็นว่าบางทีก็เข้าข้างอนุทินจนโอ้โหสูงลิบนะฮะ บางทีก็เอาไปไว้ซะล่างเลยนะครับ คือผมคนตรงนะ ผมคิดยังไงผิดถูกผมไม่รู้ แต่นี่คือความคิดผมและความเข้าใจผมที่อยู่มาจนอายุขนาดนี้แล้ว พอมองอะไรออกได้หลายด้านนะครับ ผมเรียนว่าสิ่งที่สำคัญคือวันที่ชาวบ้านเลือกตั้ง แต่สิ่งที่ผมแคร์เนี่ยผมแคร์ตัวนี้แหละครับ เอาคำนี้ไปอ้างให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิด ใช่ไหมว่าทำหมอเพราะว่าเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย หมอไม่ใช่บุคคลเดียวเขาลงเขตเดียวนะครับ หมอไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกนะครับ ผมถามว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเราด้วยนะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประชาชนตัดสิน แล้วก็ทุกคนมีผิดมีถูกได้ครับ แล้วถ้าภูมิใจไทยไปทำแบบนั้นไม่ฉลาดเลยผมพูดได้เลยท่านบอกนะฮะไม่เชื่อโพลไม่มีโพลไหนท่านเชื่อเลยเหรอฮะไม่เชื่อเลยครับโพลนิด้าโพลผมเชื่อเฉพาะโพลที่เข้าข้างผม ดีไหม แสดงว่าท่านจะเชื่อโพลอย่างเป็นทางการต่อไปที่เราจะนำเสนอแน่เลยของเนชั่นครับคุณผู้ชมขออนุญาตเนชั่นนะฮะขอบคุณนะฮะเนชั่นโพลครับเป็นการสำรวจความคิดเห็นโดยการส่งทีมลงพื้นที่ภาคสนามในแบบเดินสำรวจและมีการเคาะประตูบ้านทั่วทุกภาคของประเทศไทยมากถึง 1890 ตัวอย่างเขามีตัวเลขให้แล้วนะ 1098 ตัวอย่างผลสำรวจพบว่าแนวโน้มการเลือกตั้งสสเขตพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนคะแนนเนี่ยบี้กันมาแบบใกล้มากเลยนะฮะต่างกันเพียง 0.03% เท่านั้นมาดูกันหน่อยอันดับหนึ่งก็คือ 23.85% ยังไม่ตัดสินใจนะฮะ 23.85% คือยังไม่ตัดสินใจว่าตกลงจะเลือกพรรคไหนอะไรยังไงรองลงมาคือพรรคภูมิใจไทยครับอยู่ที่ 21.14% อันดับ 3 อยู่ที่พรรคประชาชน 21.11% ห่างกันนิดเดียวหรือว่าจริงๆแทบเท่ากันเลยนะฮะระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนส่วนอันดับ 4 อยู่ที่ 17.56% ก็คือพรรคเพื่อไทยรองลงมาจากพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่ 7.58% และหลังจากนั้นก็จะเป็นพรรคกล้าทำแล้วก็มีโหวตโนมีพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรก็ว่ากันไปลดหลั่นกันไปตั้งแต่ 2.89% ลงไปเรื่อยๆจนถึง 0.72% พรรคเศรษฐกิจอย่างนี้เข้าข้างท่านไหมอันนี้เนี่ยผมเรียนตรงๆว่านี่เนชั่นทำนะครับผมเนชั่นโพลผมว่ามันไม่คุณทำได้แต่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เรื่องจริงท่านมาเป็นอันดับหนึ่งนะถ้าไม่นับยังไม่ตัดสินใจก็อันนี้ถือว่าคนที่ไม่ตัดสินใจสำคัญกว่าแต่ไม่ใช่คนที่ชนะนะครับคนที่ได้คะแนนเนี่ยต้องประชาชนลงให้นะครับคุณไปสอบถามประชาชนก็จริงแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งมันยังไงครับมันมีผลทางจิตวิทยายังออกมาอย่างเงี้ยคนที่อยู่ภูมิใจไทยก็ต้องหาเพิ่มคนที่อยู่สีส้มก็ต้องว่าไปนะครับมันผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ตัวชี้ชัดวันลงคะแนนเสียงคุณใครก็แล้วแต่ไปสัมภาษณ์ประชาชนตามจำนวน 80% ขึ้นไปผมจะเชื่อ
หมายถึงว่าคุณไปสำรวจพี่น้องประชาชนเนี่ยที่มีสิทธิ์ลงคะแนนในเขตนั้นเนี่ยคุณกล้าไปทำให้ละ 80%ผู้ใช้สิทธิ์สมมุติมี150,000คุณไปเอาคนที่ใช้สิทธิ์ไม่ต้องเอาจำนวนนะเอาคนที่ใช้สิทธิ์ผมถามว่าให้ได้มากกว่าครึ่งนั่นผมถึงจะเชื่อนะครับผมแต่นี่คุณจะไปเอาส่วนหนึ่งมามันเป็นแค่บรรทัดฐานมันเป็นแค่อะไรเป็นการที่มองออกว่าสังคมไปทางไหนนะครับอย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยในอดีตนี่โพลไม่มีครับไปไหนใครก็ไม่รู้จักแต่วันนี้มันก็ธรรมดานะครับทำงานมาแล้วก็แสดงศักยภาพให้เห็นก็ว่ากันไปนะครับผมอาจจะมีคนส่วนหนึ่งส่วนมากแต่มันไม่ใช่ข้อชี้ชัดครับโอเคคุณอนุทินเปลี่ยนสไตล์ในการหาเสียงไหมฮะช่วงหลังๆนี้ดุดันขึ้นรวยไม่ไหวแล้วจะทำให้พ่อแม่พี่น้อง4 ปีนี่รวยกันไม่ไหวไม่มีที่เก็บเงินนี่คือสไตล์ที่เปลี่ยนไปก็ไม่ใช่เปลี่ยนนะเขาก็พูดมาตลอดนะครับแต่เราไม่มีโอกาสได้ทำงานแต่ครั้งนี้เราได้ทำงานแล้ว2 เดือนพิสูจน์แล้วนะครับว่า2 เดือนมันดีกับ2 ปีที่ผ่านมานะครับทำเรื่องคนละครึ่งได้เรื่องอธิปไตยอะไรต่างๆนะครับแล้วเรื่องสแกมเมอร์ก็มีออกมานะมันเรียนว่าแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาไปเอาคนเก่งมาได้3 คนนี้นะครับอันนี้สำคัญที่สุดผมก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรถึงไปคุยเจรจากับท่านเอกนิติได้ซึ่งท่านเอกนิติเนี่ยท่านครอบครัวท่านบอบช้ำกับการเมืองนะรู้ไหมรู้หรือเปล่าคุณรู้หรือเปล่าว่าเขาบอบช้ำเพราะอะไรเขาบอบช้ำทางการเมืองคนที่ท่านตีตามมาตั้งแต่นั่นแหละครับผมไปให้พ่อเขาช่วยไม่ช่วยปุ๊บย้ายแม่เขาจากปลัดสำนักนายกไปไหนก็ไม่รู้ผมได้ยินแต่ว่าแต่จำไม่ได้ว่าเพราะนั้นผมเชื่อว่าแม่เขาก็ไม่อยากให้ลูกเขายุ่งการเมือง แต่วันนี้เขามาแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีคลังมาช่วยบ้านช่วยเมืองในสภาวะวิกฤตนะครับเขาถึงไม่เป็นแคนดิเดตนายกเพราะเขาเจ็บปวดกับการเมืองท่านสจีก็ทราบกันอยู่ดีแล้วว่าไปสมัครทำงานประวัตินะเขาไม่รับเป็นแม่บ้านก็เอาอะไรเงี้ยแล้วก็แสดงความสามารถให้เห็นแล้วว่าเพราะนั้นท่านศรีศักดิ์เป็นทูตที่อยู่ในวงการทูตยอมรับผมรู้จักทูตหลายคนเหมือนกันจากการที่ไปต่างประเทศเขาพูดกับผมว่านี่คือของจริงนี่มือทูตแท้ของแท้เลยทูตกระทั่งกิริยาและวาจาและวิธีคิดรัฐมนตรีต่างประเทศคราวที่แล้วครับตอนที่เกิดสงครามกับเขมรไม่รู้ใครอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เงียบกริบไปเลยในรัฐบาลก่อนแต่ท่านศรีศักดิ์ออกมาลบกับเขมรไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเราลบนานก็ไม่ได้นะครับเรามีคุณสมบัติดีเขาเยอะแยะเราเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดีมีนักท่องเที่ยวลบจะไปถล่มผมบอกถล่ม2 ที่จบเลยบ้านคุณเซนกับแถวเรือนจำเนี่ยจบเลยไม่ต้องไปถล่มหลายที่ไม่ต้องไปทิ้งไข่ทั่วๆหรอกนะครับผมแต่หมายถึงที่เรือนจำให้อยู่คนเดียวนะผมเรียนว่าเราได้คนมีฝีมือมาอันนี้ผมยอมรับว่าเก่งมากที่ไปเอาบุคคล3 คนซึ่งคนมีฝีมือในเมืองไทยเนี่ยกลัวการเมืองกันหมดเข็ดการเมืองกันหมดหาคนเก่งๆจะมาร่วมกันยากนะครับแต่อันนี้แล้วก็ผมถึงบอกว่าอนุทินไม่ได้เก่งที่สุดแต่วันนี้อนุทินเหมาะสมที่สุดที่จะนำพาประเทศไทยรอดจากปัญหานะครับท่านชาดากำลังจะมองว่าทีมแข็งแกร่งเอาทีมแข็งแกร่งแน่นอนครับ3 คนนี่คือชัดเจนครับว่าภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล3 คนนี่คือรัฐมนตรีแน่ใช่ไหมมีพรรคอื่นบอกชัดเจนหรือเปล่านะครับไม่ชัดเจนแน่นอนมีนะครับพรรคประชาชนป่ะที่ออกมาชัดเจนเหมือนกันก็เปิดทีมโปรเฟชชั่นอลของเขาใช่ไหมครับผมแต่ก็ถามอันนั้นยังไม่ได้วัดมาโต้วาทีกันก็ได้เห็นว่าเด็กมัธยมกับเด็กมหาวิทยาลัยเป็นยังไงคือโอเคผมรู้จักคุณสิริกัญญาดีคุณสิริกัญญาก็เป็นคนเก่งนะครับเขาทำงานเกี่ยวกับด้านวิจัยมาแต่ท่านยังไม่ได้ทำงานจริงๆนะครับผมคนเรามันก็ต้องดูตอนทำจริงก่อนโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยประเด็นของท่านเอกนิติธันประภาสบอบช้ำอะไรคือครอบครัวท่านบอบช้ำผมคือมันเป็นรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังซึ่งเราก็ไม่อยากจะไปแตะเยอะแต่ว่ามันมีกรณีของคุณทักษิณครับตอนนั้นคุณทักษิณโดนใหม่เป็นนายกใหม่ๆเลยโดนเรื่องซุกหุ้นให้คนขับรถนะครับผมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏมีข่าวออกว่ามาว่าไปเจรจากับพ่อท่านนายกนายเอกนิติพ่อนายเอกนิติ
โนนะครับ หลังจากนั้นแม่เขาเป็นปลัดสำนักนายกอยู่ ก็ถูกย้ายไป อันนี้ผมจำแต่เรื่องซึ่งรายละเอียดผมไม่รู้นะครับ แต่เป็นอย่างนี้ แต่เอาเป็นว่าท่านก็บอบช้ำครอบครัวท่านบอบช้ำกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งหมดในอดีต ทางการเมือง ปัจจุบัน ครับผม เพราะฉะนั้นคุณชาดากำลังจะบอกว่า สามารถที่จะโน้มน้าวให้ท่านกลับมาช่วยชาติในครั้งนี้ ก็คือฝีมือของคุณอนุทิน ใช่ครับผม ในการที่จะทำอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ เอาละคุณผู้ชมครับโพลนะฮะก็ชี้แบบนี้จริงไม่จริงเราไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือพรรคเพื่อไทยเขาก็มาแรงพรรคเพื่อไทยชูนโยบายเรื่องของ9 ล้านต่อวัน 9 คนเป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีอะทุกวันละ 9 ล้าน 3,000 กว่าล้าน ปีหนึ่งอะ 3,000 กว่าล้านตรงนี้ให้ไปเลย อันนี้คือเป็นนโยบายที่ออกมาอีกอันหนึ่งโค้งสุดท้าย คือคุณอะไรนะที่เรื่องไปดาวอังคาร คุณเต้มงคลกิจ คุณเต้มงคลกิจบอกว่าจะพาไปดาวอังคาร ผมว่าพอกันกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยแหละเหมือนกันแหละทำได้เหมือนกันแหละ คือถ้าทำได้ก็ของเต้ก็ได้นะครับผม ที่คุณขนาดนั้นเหรอพาไปดาวอังคารแล้วคุณบอกว่า ถ้าของคุณเต้ทำได้ของพรรคเพื่อไทยก็ทำได้นั่นหมายความว่าถ้าพรรคเพื่อไทยทำได้คุณเต้ก็ทำได้แล้วพาไปดาวอังคาร มันแหมเอาเลข 9 มาเพราะตัวเองพักหมายเลข 9 นะครับผม คือต้องดูด้วยนะ ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ย ผมถึงบอกอยากประชาชนให้เข้าใจอะไรหลายอย่าง ไม่ต้องอะไรมากคุณสรยุทธ์ทุกคนพูดบอกคุณสรยุทธ์เข้าข้างสีส้ม ผมบอกฮะเพิ่งรู้เหรอ เพิ่งรู้เหรอ มันมาตั้งนานแล้ว เขาแสดงความชัดเจนมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่คุณสรยุทธ์รู้หรือเปล่าว่า ในวิชาชีพของคุณเนี่ย ที่คุณกำลังเข้าข้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย คุณรู้ไหมว่าประชาชนก็รู้ คุณทำให้ประชาชนรู้ หรือคุณคิดว่าประชาชนไม่รู้ ถ้าคุณคิดว่าประชาชนไม่รู้ คุณดูถูกพี่น้องประชาชน อย่าลืมนะ นั่นคือสถานีข่าว คุณจะเข้าข้างใครก็ว่าของคุณ เพราะมันเป็นสถานีเอกชน แต่มันอาชีพนักข่าว คุณต้องมีจิตวิญญาณตรงนี้ด้วยสรยุทธ์หลายปีมานี้แสดงความชัดเจนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะรักสีส้ม แต่อย่ามาใช้วิชาชีพดึงใครไปนะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะเสื่อมเองเรื่องแบบนี้นะฮะ คุณคณามองว่านี่คือการเข้าข้างเชียร์สีส้มชัดเจนของพี่ยุทธ อย่าให้พูดต่อไป ไม่ได้มองว่าเฮ้ยหลักของความถูกต้องของความ เป็นนัก จริง ข่าว มันควรจะเป็นอย่างนั้น ผม ไม่ใช่เหรอฮะ คุณไม่เห็นบอกทุกพรรคไม่มีข่าวทุกพักอย่างที่ผ่านมาก่อนเลือกตั้งเนี่ยมีข่าวสีส้มอย่างเดียว ถ้าไปฟังคุณสนธิพูดก็เข้าใจว่าอ๋อ ธุรกิจมันถูกพนันไปแล้วนะครับ ผมของตระกูลนี้ อันนี้เท็จจริงไม่รู้แต่ก็ทำให้เชื่อได้ว่านะครับ ผมเชื่อได้ว่า แล้วสิ่งที่สำคัญผมไม่โกรธคุณสรยุทธ์แต่ผมถามว่า คุณรู้ไหมว่าประชาชนเขารู้ คุณอย่าดูถูกประชาชนก็แล้วกัน ที่คุณพูดไปเนี่ย คุณเนี่ยอยู่ในจุดยืนไหน โอเค คุณคิดว่าชาวบ้านเขารู้อยู่แล้ว ก็คุณก็พูดไปไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณคิดว่าชาวบ้านเขาไม่รู้ แล้วคุณพูดออกไปเพื่อให้เกิดเอียงไปทางนี้ อันนั้นคุณดูถูกประชาชน แต่จุดยืนของเขาอาจจะเป็นทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมของประชาชนผลประโยชน์ของประเทศชาติกับประชาชนหรือเปล่าผมถามเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น แล้ว หรือเป คุณ ล่า เอาอะไรมาชี้วัดนั่นคือผลประโยชน์ นั่นคือความเชื่อของคุณ แล้วถ้าเกิดว่าเอาแล้วท็อปนิวเนี่ยท็อปนิวในตรงข้ามส้มเนี่ยท็อปนิวเนี่ยโอ้โหเข้าข้างตรงข้ามกับส้มทุกเรื่อง แต่เขาแสดงความชัดเจนออกมา ว่าเขาเนี่ยไม่เอาส้ม แต่คุณสรยุทธ์ไม่ได้แสดงแบบเขา ถ้าพูดถึงความเป็นสื่อมวลชนพอกันแหละครับท็อปนิวก็ชัดเจนอยู่ตรงข้ามส้มอย่างเดียวถามว่าตรงเนี้ยแต่ท็อปนิวเขาแสดงความชัดเจนออกมาเลยว่า ฉันแบบนี้นะ แต่คุณสรยุทธ์ยังไม่ได้แสดงออกมา ยังไม่ออกจากปากคุณสรยุทธ์ว่า ผมนิยมสีส้ม ถ้าคุณสรยุทธ์บอกว่า ผมนิยมสีส้ม จบข่าวเลยครับ เขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ คุณต้องบอกเพราะธรรมดาคุณเป็นนักข่าวนะครับ คุณอยู่ในข่าวที่สื่อสารกับประชาชนนะครับ คุณสื่อสารกับประชาชนคุณอยู่ในแม่ที่ว่าประชาชนเชื่อนักข่าวอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อข่าวอยู่แล้วฟังข่าวก็เพราะนั้น คุณประกาศออกมาเลย การที่คุณจะเข้าข้างใครไม่ผิด หรืออาจจะเป็นไปได้ที่เขาไม่ประกาศเพราะเขาไม่ได้เข้าข้างใครเขาเข้าข้างความ อ ถู ย่าง ก นี้ ต้อง ไม่เข้าข้างไหนเข้าข้างหลังเหรอหรือเข้าข้าง ไม่รู้แต่มาความ คือทุกสิ่ง อย่างรายการผมอันนี้พูดตรงๆท่านชาดารายการผมก็ถูกตีตาว่าเราเป็นสีส้ม อันนี้คือผมถูกตีตามมาตลอด แต่ยังไม่มีบทชี้ชัด
พอเชิญสีส้มมาก็จะมีตำหนิทำไมไม่เชิญพรรคอื่นมาพอเชิญพรรคอื่นมาอ้าวนี่เป็นสีน้ำเงินเหรอวันเนี้ยเนี่ยผมแต่งสีน้ำเงินเนี่ยนี่เป็นสีน้ำเงินเหรอเป็นสีน้ำเงินเหรอแล้วพอเพื่อไทยมาอ้าวตกลงไอ้สื่อไอ้ทินมันเป็นสีมันเป็นเพื่อไทยเหรอมันสีแดงเหรอคือตอนนี้ผมหลากสีมากจนผม อันนั้นมันเป็น ทำตัวไม่ เขาเรียก ถูก คุณจะได้ยินคำไหมบอกเขาไม่ใช่พวกเราคำนี้จะออกจากพรรคเพื่อไทยบ่อยมากนะครับกุ้งก็โดนว่าไม่ใช่พวกเรา คือการที่คนเขาแนะนำเนี่ยบางทีเนี่ยเขาแนะนำรัฐบาลหรือแนะนำใครเขาก็ถือว่าเขาแนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแต่การโจมตีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่คุณทำมันยังไม่ชัดเจนวันนั้นมันชัดเจนแล้วสิ่งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาเอาแค่ปีเดียวเนี่ยไปรีใหม่ข่าวของช่อง3ของคุณสรยุทธ์เนี่ยเปิดมาก็ต้องสีส้มแล้วจังเป็นอย่างนี้ทุกวันก็ไม่ผิดแต่ขอให้บอกมาแล้วกันว่าคุณชอบสีส้มอย่าเอาความเป็นนักข่าวมาแฝงถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับพี่สรยุทธ์นะฮะ จะถามอะไรที่คุณชาดาถามตกลงยังไงไม่ต้องพูดคุยนะครับโทรไปถามได้นะครับว่าชาดาพูดถ้าอยากจะตอบผมตอบมานะครับผมอย่างนี้นะฮะไหนท่านพูดถึงคุณเต้มงคลกิจนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เท่าเทียมนี่คุณเต้มงคลกิจพรรคทางเลือกใหม่มีนโยบายอะไรบ้างหลักๆนะทีมงานของผมสรุปมาเตรียมทาบทามอีลอนมัสก์เป็นที่ปรึกษาด้านอวกาศสร้างยานอวกาศบินไปกลับดาวศุกร์ดาวอังคารอีกอันนึงคือวิดพื้นวันละ40 ครั้งข้าราชการเพิ่มเงินเดือน 10% นโยบายความเท่าเทียมหญิงมีสามีได้ไม่เกิน4 คนนโยบายจัดหาคู่ครองให้ประชาชนถ้าอยู่ด้วยแล้วไม่ถูกใจเปลี่ยนคู่ให้ใหม่นี่คือนโยบายหลักๆของคุณเต้มงคลกิจนะครับส่วนนโยบายของพรรคเพื่อไทยสร้างเศรษฐีเงินล้านวันละ9 คนโดยจะมีโอกาสทุกวันนะครับโดยผู้ได้รับสิทธิ์วันละ9 คนจะแบ่งออกเป็น4 คนแรกก็คือพี่น้องเกษตรกรคนที่เสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์อาทิอสมอสส3คือผู้สูงอายุ4ประชาชนผู้ยื่นภาษีและอีก5 คนที่เหลือก็คือลุ้นเงินล้านมาจากประชาชนที่จับจ่ายใช้สอยโดยทุกการใช้จ่ายที่มีใบเสร็จรัฐบาลจะสุ่มแจกจำนวน5 คนคนละ1 ล้านบาททุกวันไม่เว้นวันหยุดพรรคภูมิใจไทยจะชูอะไรในโค้งสุดท้ายถ้าครูโกชูเพื่อให้ชาวบ้านเลือกเนี่ยนะครับผมว่าไม่ถูกต้องอย่างนี้ครับเมื่อก่อนผมเป็นเด็กๆโอ้โหจะมีเรื่องราคาข้าวเดี๋ยวนี้ข้าวหายไปแล้วนะไม่มีพรรคไหนพูดถึงข้าวเลยนะครับอย่างมากก็พูดเกษตรกรในภาพรวมแล้วถามว่ากรณีของคุณเต้เนี่ยนะครับผมคือมันก็จะเป็นการเมืองแบบจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะต่อไปก็จะหยิบนโยบายมาเยอะทำได้ไม่ได้ไม่รู้ไปถูกใจคนกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับได้เป็นผู้แทนแล้วแต่จะทำได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับผมเหมือนสมัยผมเด็กๆมีสสคนหนึ่งที่อุทัยธานีเขามาใหม่แล้วเขาชื่อปอยครับเขาก็บอกว่าเลือกใครก็ไร้บอยเลือกปอยดีกว่าโหได้เป็นสสเลยครับสมัยนั้นนะผมยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็เป็นได้สมัยเดียวก็มีปัญหาไปนะครับผมเรียนว่าการเมืองเนี่ยมันกำลังเข้าสู่ที่สิ่งที่สื่อต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นโซเชียลไม่ว่าเป็นสื่อมวลชนเป็นของปลอมซะเยอะแล้วมีผลต่อการเลือกตั้งเข้าใจไหมครับที่ผ่านมาแล้วมันจะทำให้กลายเป็นพี่น้องประชาชนเนี่ยจะห่างจากความสุขไปขึ้นทุกวันเพราะว่าผมถามว่าประชานิยมไม่ใช่ดีนะผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะมาแจกเงินกะเหลี่ยงบ้านผมเนี่ยเขาเดินไปหาปลานะฮะเขาเดินไปหาปลาไกลมากไปหาแล้วก็เอามาตัวหนึ่งกินที่นั่นเสร็จแล้วก็มาตวงแล้วก็กลับบ้านพรุ่งนี้ไปใหม่นะผมถามว่าประชานิยมคือการไม่ให้ประชาชนหาปลาไปให้ประชาชนเวเนซุเอลาหลายประเทศมีปัญหานะครับประชานิยมกันถ้าพอสมควรนะครับผมอย่าประชานิยมกันจนอะไรก็ไม่รู้นะครับผมถามว่าวันนี้งบประมาณประเทศไทยผมไม่เห็นมีใครพูดเลยเรื่องงบประมาณผมอยู่กับงบประมาณมา10 กว่าปี3 ล้านล้านนะครับ3 ล้านล้านแต่เป็นกู้ไปซะทั้งหมดแทบจะเป็นกู้ไป5-6 แสนล้านกู้ทุกปีจาก1 ล้านล้านก็กู้2 ล้านล้านก็กู้3 ล้านล้านก็กู้แสดงว่าจาก1 ถึง 3เนี่ย
เงินมันเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นไปเป็นรายจ่ายหมดใช่ไหมมันเป็นงบประมาณที่ถูกต้องไหมมันเป็นงบประมาณที่จะมีปัญหา วันนี้เราเป็นงบประมาณขาดดุลมานานผมถามว่าถ้าเกิดขาดดุลไปอย่างนี้เรื่อยๆมีความสุขเหรอแต่ปัญหามันไม่เกิด เพราะว่าเงินขาดดุลงบประมาณเป็นเงินกู้ในประเทศถ้าเป็นอย่างต่างประเทศเขาเป็นเงินกู้จากนอกประเทศดิอันตรายมากนะครับผมถามว่าก็ไม่เห็นมีใครพูดนี่พูดกันตรงๆนะครับผมว่าคุณจะออกนโยบายอะไรก็ตามถ้างบประมาณคุณอย่างนี้ไม่มีทางจะไปดาวไหนก็ไม่ตามไม่ได้จะไปปากซอยหน้าบ้านยังไปไม่ได้เลยครับทำไมคนละหมื่นจ่ายไม่ได้นะครับผมทำไมมีปัญหาแล้วนี่จะมาคนละล้านอีกแล้วนะครับมันกลายเป็นว่าทุกคนทำนโยบายเหมือนกับคราวที่แล้วที่เขาบอกว่าค่าแรงวันละ400นะฮะบอกใช่ค่าแรงวันละ400ผมบอกมันยังไงค่าแรงนี่มันจะต้องมาจากไตรภาคีต้องมาจากนั้นพรรคภูมิใจไทยจะวางนโยบายนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนโยบายนี้ก็ไม่ได้นะครับผมแต่ผมมองทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณไม่มีความสามารถเรื่องการจัดสรรงบประมาณที่ถูกต้องตัดรายจ่ายรายรับของประเทศนะครับอย่าลืมนะครับเงินนอกงบประมาณ8 ล้านเท่ากับเงินงบประมาณแผ่นดินอีกเท่าไหร่ใครมาเป็นนายกกล้าลื้อไหมใช่ป่ะเดี๋ยวมันลื้อไหมแล้วท่านอนุทินจะลื้อไหมครับก็ต้องให้ลื้อถ้าได้เป็น4 ปีลื้อแน่นะครับนั่นท่านพูดแล้วนะฮะผมให้ลื้อแน่ไม่ลื้อผมจะบอกประชาชนว่าไม่มีความสามารถเรื่องงบประมาณผมพูดได้เลยสรุปจบแบบง่ายๆเลยนโยบายทุกพรรคไม่มีทางไปรอดกับประเทศนี้ถ้าวิธีงบประมาณยังไม่ดีพอไปถามพวกที่มีความรู้เรื่องงบประมาณได้เลยว่างบประมาณแผ่นดินประเทศไทยขาดดุลมานานคุณจะเอาเงินไปแจกใครคุณจะเอาเงินไปหว่านให้ใครเพื่อให้ตัวคุณได้เป็นผู้บริหารครองอำนาจแล้วถ้าบ้านเมืองเจ๊งใครจะรับผิดชอบผมถึงบอกว่าในฐานะที่อยู่ตรงนี้มานานเรียนตรงๆว่าไม่ค่อยอยากจะพูดแล้วปากไม่ดีแต่โทษผมไม่ได้นะต้องไปโทษหมอที่อุทัยเขาไม่สั่งเครื่องผ่าปากหมาออกจากคนเขาไม่สั่งเครื่องผ่าปากหมามาให้ผมนะท่านเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วครับ ผมบอกได้เลยนะมองแบบคุณนะอย่ามาโม้วันนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองถ้าคุณไม่จัดการเรื่องงบประมาณไม่มีทางที่คุณจะพัฒนาประเทศนี้ได้คุณผู้ชมฟังแล้วก็ลองตัดสินดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านชาดาพูดมาตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้นะครับว่ามีประเด็นไหนที่เข้าไปถึงหัวจิตหัวใจของท่านแต่ที่แน่ๆนะฮะวันนี้ก็ถือว่าท่านก็เป็นตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยแหละนะครับแล้วให้ความเป็นธรรมกับพรรคอื่นด้วยนะทีมงานของเราก็จะพยายามติดต่อพรรคอื่นๆเพื่อที่จะให้มาพูดคุยกับเราเช่นเดียวกันนะครับแต่ขออนุญาตท่านชาดานะขอนิดนึงฮะอันนี้ครับขออนุญาตมอบให้นะฮะท่านชาดาครับนี่ครับอันนี้ฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างเรานะครับไม่ถึง 3,000 ไม่ทั้งหมดนี้ไม่ถึงเลยครับที่จะมอบให้วันนี้ไม่ถึงนะฮะขออนุญาตต่อเลยนะครับอันนี้ครับท่านครับขออนุญาตนะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับอันนี้คือสูตรดั้งเดิมครับก็คือกระปุกสีน้ำเงินฉลากสีเหลืองนะครับคุณผู้ชมแต่เขายังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเราต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กได้เลยนะครับคุณผู้ชมเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กSeagull Electric นะครับคุณผู้ชมแต่เราจะแนะนำอันนี้ครับเป็นเครื่องอบนะฮะเป็นเตาอบครับไซส์ใหญ่จุใจอบอร่อยแบบมือโปรเมนูไหนก็เอาอยู่เตาอบ100 ลิตรนะฮะขนาดใหญ่พิเศษอบได้เยอะในครั้งเดียวนะครับมีปุ่มควบคุม4ปุ่มปรับฟังก์ชันได้อย่างอิสระอย่างมืออาชีพนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric ที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงของเรานะครับและ Seagull Electric นะครับมีแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mixนะครับจาก Seagull Electric เนี่ยมอบให้ท่านด้วยนะครับนี่ครับเล็กๆท่านพกพาได้นะฮะเป็นไร้สายนะครับนะเสียบสาย USB เครื่องปั่นผลไม้อะไรพวกนี้ฮะได้หมดเลยนะครับอันนี้นะฮะต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลนะครับอันนี้เลยนะฮะอันนี้นะครับมาตรฐานสากลครับ
หาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับอันนี้มีอย.ถูกต้องนะครับมาตรฐานสากลราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจริงๆนะครับจาก HK Pharmaceutical นะครับอันนี้มอบให้ท่านชาดาอีก2ขวดตรงนี้นะครับขอบคุณมากนะครับท่านครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตราหารคู่นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับอันนี้คือ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยนี่นะฮะพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook ถ้าท่านสนใจ Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมีอีกนิดนึงนะฮะครีมทามือนี่จอเสริมนี่ขนาด 14 นิ้วนะครับมีทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกัน 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับอันนี้เป็นจอเสริมนะครับส่วนสั้นๆนิดเดียวนะฮะครีมทามือชนอโรมาทีนะครับพิมพ์คำว่า CHOL นะใน Shopee Lazada TikTok รวมถึง Facebook นะครับนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ไม่มีน้ำหอมผสมในนี้นะฮะมาจากน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติเพียวๆเลยนะครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยได้นะครีมทามือสายฟื้นฟูเลยนะครับไม่เหนียวเหนอะหนานะครับซึมไวและผมบอกได้เลยฮะทาไปเลยชุ่มชื้นมากเลยนะครับซึ่งปกติผมขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าในศูนย์การค้าชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะเราก็ขายนะครับเทอร์มินอลอีเวนต์นะเทอร์มินอล21อย่างนี้นะอโศกเราก็ไปนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือครีมทามือเป็น1ใน50 SKU ที่ผมมีนะฮะเป็น1ใน50เท่านั้นนะครับเป็น1สินค้าที่เรามีนะครับจริงๆเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยเกล็ดบำบัดอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็น SKU ที่เข้าใจง่ายเป็นสินค้าที่เข้าใจง่ายคือครีมทามือลองดูครับเปิดใจหน่อยนะฮะสำหรับสายครีมทามือนะฮะเขาบอกว่ามือสวยเรียกทรัพย์นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับเข้าไปที่ Shopee Lazada ได้นะครับพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือนะครับเปิดใจกันหน่อยคุ้มค่าแน่นอนฮะลองดูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้สนทนากับท่านนะฮะแล้วก็หวังว่าในอนาคตไม่ว่าในอนาคตทางภูมิใจไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลหรือไม่ก็คงได้มีโอกาสได้พูดคุยสนทนาการเมืองกับท่านทางรอดประเทศไทยและก็ทางที่ไปไม่สะดวกไปไม่มีปัญหานะครับผมเชื่อว่าเดินได้สะดวกอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าอนุทินไม่ได้เก่งที่สุดแต่อนุทินเหมาะสมที่สุดกับประเทศยามนี้นะครับผมว่าอันนี้ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับแต่อันนี้ผมสงสัยเนี่ยใช้จอ3 จอแล้วนะ3 จอนี่หมายถึงใช้ iPad ตัวเดียวนี่ใช้คอมใช่ ใช้ เสีย ค บ อม คอมแล้วก็ขึ้นจริงๆใช้ iPad ได้ด้วยใช่ไหมทีมงานเสียบ iPad ได้ด้วยป่ะมันต้องมีตัวต่อไม่ได้มันเอาใช้กับคอมใช้กับคอมแล้วใช่ลบเข้าไปแล้วเสียบไปแยกจอได้ใช่ไหมได้ครับหมายถึงว่าเรื่องนี้ไว้เรื่องใช่ครับอันนี้อาจจะแชทได้ใช่ไหมอันนี้ดู YouTube อันนี้ดูหุ้นของท่านอันนี้ดูหนังอะไรก็ว่าไปทั้งหมด4 หน้าจอเพราะว่ามันจะมีหน้าจอของคอม1หน้าจอแล้วก็3 หน้าจอ1 2 3แล้วมันสามารถพลิกขึ้นมาตั้งสวยงามสายเกมเมอร์ก็ชอบเล่นเกมไปด้วยอะไรไปด้วยสนใจแล้วท่านผมเป็นคนชอบเทคโนโลยีใหม่ๆแต่เรียนรู้แล้วก็ซื้อแล้วก็เดี๋ยวก็ทิ้งแต่อันนี้โดนแน่นะต้องโดนนี่ท่านดูแบบนี้เห็นไหม4 หน้าจอครับอันนี้โดนแน่นะโดนแน่ต้องเอาไปลองเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเราอายุมากแล้วครับต้องเรียนรู้ไปกับเด็กๆด้วยครับผมอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI ลด 2,000 บาททันทีนะครับวันนี้ขอบคุณท่านชาดามากนะครับมาดูการโหวตหน่อยนะฮะผมถามว่าคุณตัดสินใจหรือยังว่าจะเลือกพรรคใดในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับตัดสินใจแล้วอยู่ที่ 91% นะฮะโอ้ 90% ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกพรรคอะไรนะครับยังไม่ตัดสินใจนะฮะหรือตัดสินใจยังไม่ได้ 9% นะครับนะจากการโหวตนะประมาณ 5,000 กว่าโหวตนะครับและที่ท่านชาดาถามตั้งแต่ต้นรายการนะครับบอกว่าไอ้ปฏิทินเนี่ยนะฮะที่ทางด้านของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยไม่ว่าจะกี่10 ล้านก็แล้วแต่เนี่ยตกลงมันพิมพ์กี่ฉบับละเท่าไหร่ถูกต้องไหมฮะน้องทีมงานของผมครับพอท่านพูดเสร็จปุ๊บรีบไปหาข้อมูลมานะครับปรากฏว่าย้อนหลังกลับมาคุณผู้ชมครับตั้งแต่ปี 2559 ไล่มาเลยนะฮะแต่ละปีเนี่ยจนถึง 2568 คุณผู้ชมครับเนี่ยอันนี้ข้อมูลมาจากไหนอะทีมงานนี่นะฮะไหนอะตรงไหนโอเคโทษทีคุณพิมพ์มาผมเพิ่งเห็นผมเปิดหน้านี้ไงผมเลยไม่ได้ไปอ่านที่คุณพิมพ์มาขออภัยผมผิดเอง
ผมแก่แล้วโอเคคุณชาดาถามใช่ไหมเบื้องต้นทีมงานของเราตรวจค้นข้อมูลครับหลังจากที่เมื่อสักครู่เราพูดกันนะว่าต้องดูว่าปฏิทินต่อชิ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับผลิตเมื่อไหร่เท่าไหร่ยังไงไปพบข้อมูลจากทีมข่าวอิสราครับเป็นทีมข่าวอิสราประจำรัฐสภานะผู้แทนราษฎรโดยมีรายละเอียดอย่างนี้เอาขึ้นมาได้ไหมมีไหมไม่มีใช่ไหมโอเคตามนี้แต่ว่าเป็นทีมข่าวอิสรานะครับขอบคุณข้อมูลด้วยนะฮะเขาทำตั้งแต่ปี 59 ไล่มาเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นปี 59 ทั้งหมดเนี่ย 4.4 ล้านฉบับ4 ล้าน 4 แสนฉบับงบประมาณ 75 ล้าน 9 แสนบาทเอาหารเลยครับว่าตก17 บาท 25 สตางค์ตอน17 บาทดูก่อนว่ามันเป็นแบบไหนต้องไปดูอีกว่ากระดาษแบบไหนจริงเพราะมันกระดาษครับเป็นกระดาษแบบไหนเป็นยังไงคือถ้าเราจะพูดเรื่องนี้มันต้องให้ลึกซึ้งแต่ประกันสังคมเนี่ยผิดหลายเรื่องเอางี้ละกันนะฮะไอ้เรื่องหนังสือพิมพ์ไอ้เรื่องปฏิทินนี่ผมว่าต้องไปดูความเป็นจริงว่าเขาใช้ไปในราคาเท่าไหร่สภาพมันเหมาะสมกับราคาไหมนะครับผมแต่จำนวนผลิตมันก็ไม่น้อยนะฮะจำนวนผลิตไม่น้อยนะอย่างปี 61 นะครับท่านชาดาปี 61 เขาพิมพ์ 2 ครั้งนะพิมพ์ 2 ครั้งนะฮะหมายถึงตามนี้นะอิสราเขาบอกว่าปี 61 เนี่ยครั้งแรกพิมพ์ไป 4 ล้าน 4 แสนฉบับเช่นเดียวกัน 76 ล้านบาทครั้งที่2นะฮะ1 ล้าน 2 8 5 0 0 0 ฉบับงบประมาณอยู่ที่ 24 ล้านและไอ้ช่องเฉลี่ยครับต่อฉบับนี่คือทีมงานของเราเฉลี่ยเองนะคือเอาจำนวนใช่ไหมงบประมาณหารด้วยจำนวนกี่ฉบับเนี่ยมันก็ออกมาสูงสุดก็คือ 18 บาท 84 สตางค์แล้วแต่ปีหลังๆไม่มีนะฮะปีหลังๆไม่ระบุที่ว่าพิมพ์2 ครั้งเนี่ยครั้งแรกเท่าไหร่นะ76 ล้านบาท4 ล้าน 4 แสนฉบับแล้วครั้งที่1 ล้าน 2 8 5 0 0 0 ฉบับแล้วประกันตนมีกี่คนผู้ประกันตน25 ล้านตอนนี้25 ล้านแต่ตอนนั้นน่ะมันปี 61 ต้องย้อนกลับไป 7-8 ปีอ่ะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ไปถามข้อมูลเนาะก็ไม่มีใครได้มั้งปฏิทินยังไม่เคยเจอก็ใช่นี่ผมบอกว่าแล้วมันสำคัญมากขนาดนั้นเหรอทุกวันนี้ปฏิทินเนี่ยไม่มีใครพิมพ์แจกแล้วนะแล้วก็ถ้าเป็นตั้งโต๊ะที่แบบเอาแบบจะทำเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับก็มันคงไม่เป็นล้านหรอกนะครับมันเป็นผมบอกได้เลยว่าผมเข้าใจผิดถูกผมไม่รู้นะแต่มันเป็นเรียกว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลลักษณะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าในกระทรวงแรงงานมีทุจริตเยอะผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับมีบางคนไปรับแรงงานมายิ่งตอนผมมารู้เรื่องนี้ตอนที่โควิดตอนโควิดเดี๋ยวผมไปทุกตลาดในกรุงเทพนะครับผมไปศึกษามาว่าเป็นยังไงจนกระทั่งผู้ว่าอุทัยย้ายไปสมุทรสาครผมบอกว่าถ้าไม่ฉีดแรงงานเถื่อนก่อนไม่มีทางเอาอยู่เพราะแรงงานเถื่อนนี่มันเคลื่อนไปเรื่อยบางคนเป็นรัฐมนตรีแรงงานออกไปแล้วยังมีเงินเดือนให้กินเลยกับไอ้พวกรับจ้างแรงงานเถื่อนเนี่ยนะคือผมรู้เยอะนะแต่พูดมากไม่ได้นะครับแต่ท่านรู้เยอะท่านก็ต้องสมมติได้มาเป็นรัฐบาลก็ต้องช่วยเอาข้อมูลไปให้แก้ปัญหาไอ้ความรู้ของผมเนี่ยมันก็คือความรู้นะครับผมแต่คนที่เขาไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ยโอเคเขาจะทำงานแค่ไหนนะครับในฐานะถ้าเป็นอยู่ในพรรคในพรรคของภูมิใจไทยแล้วไปทำงานแบบนี้เอาข้อมูลมาโอเคนี่ผมพูดกับคุณนะจำไว้นะครับผมเชื่อว่าอนุทินเป็นนายกแน่แล้วฝากไปบอกสีส้มฝากไปบอกสีแดงถ้าวันไหนหนึ่งในนั้นมีหลักฐานที่ทุจริตไม่ต้องรอศาลขอให้มาบอกชาดาผมจะลุกขึ้นพูดเองถ้าผมไม่กล้าพูดอย่าเรียกว่าชาดาเรียกว่าหมาดาได้นี่คือความเป็นจริงครับชีวิตผมมันมองเห็นฝั่งแล้ววันนี้ผมบอกแล้วชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนและตนเองผมไม่ใช่นักการเมืองที่บอกมีอุดมการณ์จริงนะผมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนตนเองเอาไว้ที่หลังครับแต่มีครับและตนเองเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้สำคัญมากกว่านะครับอย่าพูดแบบเพ้อเจ้อให้ตัวเองดูดีผมว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรครับผมวันนี้ก็สนทนากับท่านชาดานะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะอีกประมาณ10 กว่าวันเท่านั้นฮะ11 วันคูหาเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์ 2569เป็นวันอาทิตย์นะฮะอันนั้นก็จะเป็นการที่เราจะมากำหนดอนาคตของประเทศนะท่านไปศึกษาพรรคต่างๆนะถ้าท่านชอบพรรคไหนใครอะไรยังไงท่านกาครับปากกาอยู่ในมือของท่านอย่าลืมนะฮะเราเป็นคนกำหนดอนาคตของประเทศใหญ่ที่สุด
หวานพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น วันนี้ขอบคุณท่านชาดามากนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เลือกภูมิใจไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลเนี่ยมีแน่ครับคนที่จะตรวจสอบอะ โอเคทั้งหมดนี้คือถงไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับท่านชาดา ไอ้